นุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้ผมขอบอกก่อนนะครับว่าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดครับเพราะว่ามันเป็นประเด็นร้อนแรงระดับประเทศนะฮะตั้งแต่ท้องถิ่นจนถึงทำเนียบรัฐบาลเลยนะครับเริ่มต้นที่ท้องถิ่นกันก่อนนะฮะโกงสอบครับคุณผู้ชมครับจุดพีคที่ถูกเปิดเผยออกมาจากพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ฮะออกมาเปิดเผยเอกสารสำคัญที่เป็นการชี้ว่ามีการเตือนภัยก่อนหน้านี้มีการเตือนภัยบอกว่าเนี่ยมันอาจจะมีการทุจริตการสอบกันซึ่งเอกสารฉบับนี้ออกมาพฤศจิกายนปีที่แล้วซึ่งออกมาก่อนที่จะมีการสอบซะด้วยซ้ำโดยเขาบอกว่าพฤติกรรมการโกงสอบก็คือด้วยการเปลี่ยนกระดาษคำตอบเอ้าทำไมเหตุการณ์นี้การออกมาเตือนภัยมันจึงไปตรงหรือคล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เพิ่งถูกจับขึ้นได้เหมือนเอามาวางก๊อปปี้กันเลยนะฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นเรื่องที่ให้ชวนคิดต่อว่าขบวนการนี้มันจะต้องใหญ่โตเบอร์ไหนล่ะครับที่สามารถที่จะเคลียร์ทางสลับกระดาษคำตอบได้สะดวกขนาดนี้และใครกันแน่ที่เป็นบิ๊กเนมหรือว่า last boss ที่คอยชักใยอยู่เบื้องหลังก็ต้องมาติดตามนะฮะคุณผู้ชมครับว่าขบวนการในการจับคนโกงขบวนการในการจับคนที่อยู่เบื้องหลังมันล่าช้าหรือว่ามันเร็วขนาดไหนมันอาจจะเป็นดัชนีชี้วัดก็ได้นะครับว่าคนที่อยู่เบื้องหลังน่ะใหญ่แค่ไหนถ้ายิ่งช้ายิ่งไม่มีคำตอบยิ่งไม่เคลียร์ก็แสดงว่ามี power มากหรือเปล่านี่คือหนึ่งเรื่องส่วนอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมครับข้าราชการนะในปีงบประมาณ 2570 นะฮะ4-5,000 คนนะครับเขาบอกว่าจะมีโครงการ Early Retire ออกมาครับโดยการพุ่งเป้าอายุ 40 ขึ้นไปนะฮะแต่ก่อนนี้คือเวลาเราบอก Early Retire ก็ประมาณสัก 55 ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้ไม่ใช่ครับกลุ่มก็คือกลุ่ม 40 ขึ้นไปเพราะเขามองว่าให้ Early Retire ออกมาก่อนจะได้มีเวลาในการปรับตัว Up Skill ตัวเองหารายได้นะก่อนที่จะเกษียณจริงๆ Early Retire ครับคุณผู้ชมเขาบอกจะต้องจำกัดงบ เพราะว่างบมันมีจำนวนจำกัดก็เลยหาช่องทางตรงนี้ออกมาร้อนๆหนาวๆกันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดกันนะครับคุณผู้ชมครับนอกเหนือจากนี้อีกประเด็นหนึ่งครับท่านวันมูฮัมหมัดนอมัตทาออกมาจี้นะครับบอกให้ยุบกอรมนไปเลยเพราะทำงานซ้ำซ้อนกันนะครับทำงานซ้ำซ้อนและมีผลงานเด่นก็คือใช้กลไกรัฐไปยิงสสในพื้นที่ชายแดนใต้อีกด้วยโอ้โหดุเดือดนะฮะท่านวันนอเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับอันนี้เราต้องมาพูดคุยกันแน่นอนฮะในประเด็นนี้ปิดท้ายด้วยรัฐมนตรีที่โลกลืมนายกเขาพูดชัดเจนนะครับเป็นการส่งสัญญาณไปที่คณะรัฐมนตรีหรือเปล่าไม่แน่ใจรัฐมนตรีมีทั้งหมด35ท่านนะครับโฆษกทีมโฆษกอีก4ท่านแต่ทำไมเวลาเกิดเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับรัฐบาลเนี่ยจะต้องเป็นท่านนี้ท่านเดียวล่ะครับที่ออกมาตอบแล้วคนอื่นว่ายังไงล่ะครับกลายเป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวใช่ไหมที่จะต้องมารับเรื่องฮะแล้วรัฐมนตรีท่านอื่นๆล่ะว่ายังไงซึ่งท่านนายกก็พูดชัดเจนนะเฮ้ยรัฐมนตรีที่โลกลืมนั่นหมายความว่าผมก็อาจจะลืมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะอ้าวนี่ส่งสัญญาณนะจะปรับคณะรัฐมนตรีใช่หรือไม่มาวิเคราะห์กันฮะแบบถึงพริกถึงขิงนะครับท่านแรกครับอาจารย์พิเศษวิชาการสื่อสารทางการเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับอาจารย์วรนัยวณิชกะครับสวัสดีครับอาจารย์โกครับส่วนซ้ายมือของผมนะครับครีเอทีฟโฆษณาและนักออกแบบแคมเปญการเมืองนะครับคุณประกิตกอบกิจวัฒนาสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์แมวครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถมไม่เถียงนะครับเอาเรื่องของรัฐมนตรีโลกลืมก่อนเลยนะอาจารย์แมวมีการตั้งข้อสังเกตว่าในรัฐบาลชุดนี้มีรัฐมนตรีทั้งหมดเนี่ย35 คนครับและยังมีทีมโฆษกอีก4 คนเอากันตรงๆอ่ะจำกันได้ไหมว่าใครเป็นใครยังไงบ้างนะครับแต่คนที่ต้องออกมาตอบคำถามแทบทุกประเด็นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจความมั่นคงการทุจริตทุกอย่างเลยอ่ะเรื่องร้อนๆอ่ะจะมีอยู่หลักๆเหมือนจะมีแค่คนเดียวหรือเปล่าครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับจนท่านนายกออกมาเตือนรัฐมนตรีในคณะว่าหากใครไม่ยอมสื่อสารนำเสนอผลงานให้ประชาชนได้รับรู้แล้วก็อาจจะกลายเป็นรัฐมนตรีโลกลืมและนายกก็อาจจะลืมตามไปด้วยนะฮะฟังเสียงท่านครับกระจกส่องตัวเองเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องขอบคุณ
ผู้ทำโพลแล้วก็ขอบคุณผู้ที่ให้การทำโพลมา มันก็ต้องสะท้อนก็ต้องฟัง เราเคยป๊อปปูล่ามาคราวนี้ป๊อปปูล่ามันน้อยลง ก็แสดงว่ามันต้องมีปัญหาตรงไหนใช่ไหมเราก็ต้องไปนั่งเร่งแก้ไขผมสนใจโพลมาตลอด ผมก็มาจากโพล 2%ตอนนี้ยังโชคดียังเหลือตั้ง 21%นะก็อย่าให้มันลงกลับไปที่ 2%ต้องเร่งทำให้มันกลับไปที่เดิมให้มากที่สุด ต้องถือว่ายังสื่อสารไม่ดีอ่ะเขาต้องยอมรับ อย่างเย็นนี้ผมก็เชิญรัฐมนตรีมาประชุมแทบทุกคน ถ้ายังเป็นรัฐมนตรีโลกลืมอยู่นายกก็จะลืมบ้างนะก็ถ้านายกลืมก็คือก็ไม่จำเป็นต้องมีเขาอยู่ในคณะมนตรี อาจารย์แมวฟังท่านนายกพูดแบบนี้แล้วเนี่ยมันสะท้อนถึงปัญหาในรัฐบาลชุดนี้อย่างไรบ้างหรือเปล่าครับก็แน่นอนเลยครับนี่ผมคิดว่ามันคือเขาเรียกอะไรนะประเด็นของท่านก็จะพูดถึงเรื่องว่ารัฐมนตรีโลกลืมเนาะทีนี้เราก็ต้องดูว่าไอ้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นสำคัญนะบนบ่าของการรับผิดชอบเนี่ยหนึ่งคือนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องรับผิดชอบทุกๆเรื่องที่มีส่วนสำคัญส่วนการท่านจะกำกับใครต่อใครเนี่ยอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีโดยตรงทีนี้เรื่องสถานการณ์วันนี้นะครับเรื่องที่ใหญ่ที่สุดคือเรื่องของการโกงสอบข้าราชการท้องถิ่นนะครับซึ่งเรื่องนี้ไม่มีใครตอบได้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะอะไรครับก็ท่านนายกควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยก็พูดง่ายๆว่าแล้วท่านจะให้ใครมาตอบล่ะก็ท่านเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่จะต้องตอบเรื่องนี้ที่สุดเพราะท่านกำกับดูแลท่านกำกับดูแลด้วยถูกไหมฮะแน่นอนทีนี้ที่ผ่านมาเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่นำโดยท่านอนุทินเนี่ยแต่เราจำไม่ได้เลยว่ารอง4ท่านของมหาดไทยเนี่ยคือใครซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นปัญหาที่ผมคิดว่าท่านเองก็คงอยากให้รัฐมนตรีช่วยเหล่านี้มาช่วยแก้ปัญหามาช่วยชี้แจงมาช่วยทำสื่อสารให้กับท่านถ้าฟังจากประโยคที่ท่านพูดนะแต่ผมคิดว่าเรื่องนี้มันใหญ่จนเรียกว่าผมคิดว่าท่านเจ้ากระทรวงต้องเป็นคนชี้แจงเองเพราะฉะนั้นงานทั้งหมดมันก็ไหลไปอยู่ที่ท่านถูกไหมแต่อันนี้เรายังไม่ต้องเราพูดถึงปัญหานี้ก็อันเดียวก่อนนะมันยังมีอีกหลายอย่างมันยังมีหลายเศรษฐกิจปากท้องอันนั้นอีกหลายเรื่องแล้วก็เราก็จะเห็นด้วยว่ามันคือหลายคนที่อยู่ในชุดอนุทินหนึ่งเนี่ยไม่ว่าคุณสุปจีไม่ว่าจะท่านศรีศักดิ์ไม่ว่าจะใครต่อใครเนี่ยจริงๆก็รู้สึกตอนหลังๆก็บทบาทก็น้อยหายไปด้วยส่วนหนึ่งส่วนท่านอื่นๆนี่เราไม่ต้องพูดถึงเนาะจริงๆคือท่านอื่นๆนี่เราก็ไม่รู้จักมาตั้งแต่แรกแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองภูมิอาจารย์อาจารย์แมวดูนะฮะว่าคณะรัฐมนตรีหรือว่ากระทรวงไหนเนี่ยมีท่านไหนเป็นรัฐมนตรีมีท่านไหนเป็นรัฐมนตรีช่วยบ้างทีนี้อย่างที่บอกครับว่าจริงๆไอ้เรื่องของการสื่อสารเนี่ยมันก็ต้องดูไปกับสถานการณ์ที่ของรัฐบาลที่เกิดขึ้นด้วยถูกไหมฮะมันเกิดคนอื่นที่มันไม่ได้อยู่ก็อันเดอร์เรดาร์หรืออยู่นอกเรดาร์ของประชาชนอย่างเงี้ยมันพูดให้ตายมันก็คนก็ไม่เก็ตหรอกถูกไหมแต่ว่าเรื่องใหญ่ๆที่เป็นเรื่องสำคัญเนี่ยพอสุดท้ายแล้วนายกรัฐมนตรีต้องเป็นคนตอบท่านก็ต้องรับผิดชอบท่านรับผิดชอบแล้วเป็นเรื่องใหญ่มากเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากแต่ละเรื่องเนาะแต่ละเรื่องมันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับถูกมันใช้ก็เลยใช้ระดับข้ารัฐมนตรีโนเนมมาตอบก็ไม่ได้ด้วยนะก็เป็นไปได้แต่ให้ความเป็นธรรมนะกับรัฐบาลกับคณะรัฐมนตรีเป็นไปได้หรือเปล่าอาจารย์โก้ที่บางท่านอาจจะเป็นแบบนึกออกป่ะคือ no talk action only ก็คือเฮ้ยพูดน้อยแต่มีผลงานทำงานหนักเงียบๆก็เลยไม่ค่อยออกสื่อกันคือก็ต้องรอดูว่าจะมีแอคชั่นออกมาจริงหรือเปล่านั่นก็คือผลงานแต่ถ้าความเป็นธรรมนะครับก็คือ3เดือนแรกมันคงไม่มีผลงานอะไรออกมาเป็นชิ้นเป็นอันแต่สิ่งที่คุณสามารถพูดได้ก็คือว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ในกระทรวงของคุณและเพื่อจุดประสงค์อะไรสิ่งเหล่านี้คุณสามารถพูดอธิบายให้ประชาชนเข้าใจได้วิเคราะห์สถานการณ์ให้ประชาชนเข้าใจได้และก็สื่อสารกับประชาชนได้แต่ทีนี้สิ่งนี้ไม่เกิดขึ้นเพราะอะไรเรามีทางเลือกอยู่2ทางนะครับสำหรับบรรดาที่เป็นรัฐมนตรีทุกคนทางเลือกทางหนึ่งก็เป็นรัฐมนตรีที่โลกลืมทางเลือกอีกทางหนึ่งก็เป็นรัฐมนตรีที่โลกด่าคุณจะไปทางไหนลองมาดูรัฐมนตรีที่โลกไม่ลืมกันนะครับคุณพิพัฒน์ไม่มีใครลืมแต่คุณพิพัฒน์ก็โดนด่าตลอด
ช่ไหมครับตั้งแต่เรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนลงกับน้ำมัน มาเรื่อง Land Bridge มาเรื่องอยู่ดีๆเลขาของตนต้องลาออก เพราะว่าอาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับการโกงข้อสอบตามข่าวก็ไม่รู้ก็โดนด่าหมดใช่ไหมครับคุณชัยชนกชิดชอบโลกไม่ลืม แต่ก็โดนด่าเพราะว่าเรื่อง THAI passport นะครับนี่คือโลกไม่ลืมก็เลยโดนโลกด่าเพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นรัฐมนตรีคนอื่นๆผมอาจจะอยากให้โลกลืมก็ได้แต่อยากให้โลกลืมเพราะว่าอะไรเพราะถ้าว่าผมเป็นรัฐมนตรีที่ชื่อแรกชื่อลูกเทพนามสกุลณบ้านใหญ่ผมก็รู้ตัวว่าผมไม่มีความรู้ไม่มีความสามารถไม่มีอะไรที่เหมาะสมจะมานั่งตรงนี้แต่ผมได้มานั่งตรงนี้และถ้าผมเสนอหน้าออกมาทำให้โลกไม่ลืมก็อาจจะโดนด่าได้เพราะฉะนั้นนิ่งๆ เซฟตัวเองไว้ดีกว่าอย่างนี้เหรอ เฉยๆเซฟตัวเอง เอาแต่ท่านนายกเหมือนส่งสัญญาณนะถ้าเซฟตัวเองไม่มีผลงานเงียบขนาดนี้อาจจะโดนปรับออกนะ คือ เป็น เอา ไปได้ งี้ ห ดี รื ก อ ว่า เป ค ล่า รับว่านายกท่านอย่าไปโทษรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีช่วย เพราะว่าทุกคนในคอรมนายกแต่งตั้งมาเองนายกแต่งตั้งมาเอง คุณเลือกเขามาเอง เพราะฉะนั้นถ้าเขาทำงาน ครับ ไม่ดีไม่เข้าตาหรือไม่ทำงาน ความผิดครึ่งหนึ่งอยู่ที่เขา อีกครึ่งหนึ่งอยู่ที่คุณ เพราะฉะนั้นถ้าจะเปลี่ยนทั้งคอรมก็เปลี่ยนไป แต่อย่าลืมว่าคอรมทั้งคอรมรัฐบาลทั้งรัฐบาลประเทศชาติทั้งประเทศ ความรับผิดชอบอยู่กับบุคคลคนเดียวนั่นคือนายกรัฐมนตรีผู้ที่มีอำนาจบริหารสูงสุดในประเทศไทย เพราะฉะนั้นนี่เป็นสัญญาณแล้วมาว่าน่าจะมีการปรับคณะ ก็ รัฐมนตรีเร็วๆนี้แหละ ก็ ถ้าพูด น่าจะ ขนาดเนี้ย นะครับจริงๆ เพราะว่ามรสุมปัญหาที่เข้ามาในแต่ละเรื่องนะมันพูดง่ายๆ มันมีสารปนเปื้อนเรื่องของการทุจริตนะครับ หรือเขาเรียกอะไรนะฮะเขาเรียกนะส่อว่าจะ สอบว่า ทุจริต มีแวว ครับ มี เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าแน่นอนเรื่องการปรับครม.ผมคิดว่าหนึ่งคือรัฐมนตรีที่ไม่มีฝีมือก็ปรับใหม่ กับอันหนึ่งคือตัดตอนปัญหา การปรับครม.ก็คือตัดตอนปัญหาใช่ไหมฮะก็เขาเรียกนะจัดการเรื่องนี้ให้มันออกไปนอกกระแส แล้วก็ทำให้เรื่องของการปรับครม.กลับเข้ามาอยู่ในกระแสของผู้คน แล้วมันก็ทำให้ก็ได้นะหน้าตาของรัฐบาลอาจจะมีก็นะหน้าตาโฉมใหม่ แล้วก็อาจจะเกิดการแอคชั่นต่อไปว่าจะเอาใครมาก็เป็นไปได้ครับ แต่แน่นอนผมคิดว่าก็ดูเหมือนว่าจะส่งสัญญาณว่าน่าจะมีการปรับ เพราะว่าผมคิดว่าเพเชอร์ท่านเยอะนะถ้าผมดูจากท่านสัมภาษณ์รอบหลังๆมา2-3 รอบเนี่ยมัน เครียด แล้วก็รู้เลยว่าเรื่องนี้มันใหญ่เกินกว่าที่รัฐบาลจะมาดำก็เลยนะ ที่อย่างที่เราเห็นนะว่าช่วงแรกๆใช่ไหมฮะเรื่องโกงทุจริตการสอบเนี่ยบอกมีเขาเลยกนะมีคนที่กระทำผิด5 คนอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้เลยเพราะว่าคนส่วนใหญ่อะคือการที่คุณทำทุจริตขนาดเนี้ยมันทำด้วย5 คนมันทำไม่ได้หรอก ซึ่งจะไปสอดคล้องกับสิ่งที่พี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ได้โพสต์ไว้เดี๋ยวผมจะไปไล่นะฮะแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตจากเรื่องของรัฐมนตรีโลกลืมนะครับ ครับ ต่อกันฮะโซเชียลเขาไปหากันว่าเอ๊ะคุณสุปจีหายไปไหน ครับ โลกลืมหรือว่าเราลืมเราไม่ได้ลืมนะคุณสุปจีไปหายไปไหน Facebook แฟนเพจสุปจีสุธรรมพันธ์นะครับออกมาโพสต์บอกว่าอยากรู้ว่าสุปจีหายไปไหน กดติดตามเพจกระทรวงพาณิชย์ครับเพราะเพจนี้สุปจีทำงาน ไม่ว่างโพสต์บ่อยๆนะฮะแล้วก็มีแฮชแท็กจากใจแอดมินนะครับแล้วก็ทีมแอดมินนะครับผู้สื่อข่าวก็นำประเด็นนี้ไปสอบถามกับเจ้าตัว คุณสุปจีตอบนักข่าวว่าอะไรไปฟังกันครับ พี่แตมอยู่นี่พี่แตมอยู่นี่ก็อยู่นี่ไงคะอยู่นี่ไงคะ ปจีไม่หาย อยู่นี่ละค่ะ พี่แต่เป็นเพราะแบบว่าท่านนายกครับนะครับต้องเปิดเพจเลย ไม่มีอะไรอ่ะไม่อยากเป็นผู้บริหารคนที่มาเป็นประชุมต่อเลย ปจีไม่มีหาย อ้าวสุปจีไม่มีหายท่านนายกการันตีด้วยแบบนี้ ก็แสดงว่าที่เตือนว่ารัฐมนตรีโลกลืม ก็ไม่น่าจะมีคนที่ชื่อสุปจีอยู่นั้นใช่หรือไม่ นั่นหมายความว่าการถ้าสมมุติเกิดมีการปรับคณะรัฐมนตรี ท่านสุปจีก็ยังอยู่ใช่หรือไม่ ก็ต้องติดตามกันต่อไปเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียว เดี๋ยวกลับมาให้ทั้งสองท่านวิเคราะห์พูดกันต่อ และรัฐมนตรีโลกลืม ผมอยากจะถามทั้งสองท่านนะครับ ว่ากระทรวงต่างๆเอาหลักๆเนาะว่าใครเป็นรัฐมนตรีใครเป็นรัฐมนตรีช่วยดูว่าทั้งสองท่านจะตอบได้หรือเปล่าโลกลืมจริงๆหรือเปล่าแล้วคุณผู้ชม
ช่วยกันตอบกับผมไปพร้อมๆกันนะครับและแน่นอนสิ่งที่คุณตุ้มนะฮะหนุ่มเมืองจันทร์โพสต์เกี่ยวกับการโกงสอบเขาบอกว่ามีข้อมูลเขารู้กันตั้งแต่สอบแล้วว่าอาจจะมีการโกงสอบในการเปลี่ยนคำตอบซึ่งมันคล้ายคลึงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าเขารู้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเขาเลยตั้งคำถามนะครับว่าสุดท้ายมันเป็นขบวนการใหญ่ใช่หรือไม่ที่อาจจะมีแบ็คหนาจริงๆพักสักครู่ช่วงหน้าติดตามครับทุกฝีมือล้วนมีคุณค่า ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยชุมชน ด้วยการสนับสนุนสินค้า จากศูนย์ส่งเสริมอาชีพคนพิการ ผ่านกระบวนการตัดเย็บที่ได้มาตรฐาน พิถีพิถันในทุกขั้นตอนผ้าคละลาย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ซ้ำใคร สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ทุกฝีมือล้วนมีคุณค่า ทำไมกลิ่นเหม็นอย่างนี้เนี่ย กลิ่นเหม็นแบบนี้ต้องจัดการด้วย Apps Urinol Apps Urinol ดับกลิ่นโถปัสสาวะเพื่อรสนิยมและภาพลักษณ์ที่ดีให้ห้องน้ำของคุณ ส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณ กับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบาง กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ส่งตรงจากสวนเพชรบุรีถึงบ้านคุณ กับกล้วยหอมทองเกรดพรีเมียมระดับส่งออกมาตรฐาน GI ผลใหญ่เปลือกบาง กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ อยากทานแหนมเนืองไม่ต้องไปถึงถิ่น Thailand Postmart พร้อมเสิร์ฟแหนมเนืองตัวท็อป 2 แบรนด์ดัง การันตียอดขายส่งตรงถึงบ้านคุณ แดงแหนมเนืองจากจังหวัดหนองคาย และวีทีแหนม สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส แก้ลมวิงเวียนยาหอมเม็ดซองแดงเวชพงศ์โอสถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป กลับมาถกไปเถียงครับยังอยู่กับอาจารย์แมวอาจารย์โก้นะครับพูดคุยกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับคุณสุภจีไม่มีหายที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูดแบบนี้นะครับแต่เอาจริงๆความคาดหวังกับประชาชนช่วงแรกใช่ไหมครับคุณสุภจีมาร้อนแรงมาฮอตมากเลยนะครับแต่เอาจริงๆนะอาจารย์โก้ถ้าสมมติรัฐมนตรีหรือใครก็แล้วแต่ในคณะรัฐมนตรีไม่เก่ง PR ไม่เป็นก็เท่ากับว่าทำงานหนักแค่ไหนประชาชนก็ไม่ได้รับรู้ถูกต้องไหมมันต้อง PR เป็นจะใช้คำว่า PR เลยครับมันต้องใช้คำว่ามันต้องสื่อสารเป็นแต่การสื่อสารนั้นถ้าประชาชนจะซื้อมันจะต้องแบงก์อัพด้วยสาระและผลงานอย่างจริงจังอย่าลืมนะครับประชาชนชาวไทยไม่ใช่โง่ไม่ใช่แค่มา PR พูดมาร์เก็ตติ้งสวยๆเรียงลำดับคำพูดสวยๆออกมาแล้วเราจะเชื่อออโตเมติกไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีผลงานแบ็กอัพด้วยแต่ในเคสของคุณสุปจีเนี่ยคุณสุปจีโลกไม่ได้ลืมแต่คุณสุปจีอาจจะอยากลืมโลกเพราะอะไรครับจะวิเคราะห์ให้ฟังตั้งแต่แรกเริ่มมี Dream Team ขึ้นมาเนี่ย3 คนสุปจีเอกนิติกับคุณศรีศักดิ์นะครับคือคุณเอกนิติกับคุณศรีศักดิ์ก็เป็นเทคโนแครตทำงานคุณสุปจีเป็นคนเดียวที่มาจากเอกชนและมาจากสายมาร์เก็ตติ้งและก็ได้รับการชูว่าคนนี้แหละจะช่วยให้ประชาชนนั้นมาเชื่อมั่นในรัฐบาลมาเชื่อมั่นในสีน้ำเงินมาเชื่อมั่นในภูมิใจไทยตั้งแต่รัฐบาลอนุทินแรกไปจนถึงการเลือกตั้งไปจนถึงเดือนแรกของรัฐบาลชุดนี้นะครับคุณสุปจีจะอยู่ข้างหน้าตลอดจะพูดตลอดจะมาร์เก็ตติ้งตลอดและผู้คนก็ชอบพอสมควรแต่พอมาถึงเดือนแรกของรัฐบาลอนุทิน2อะไรเกิดขึ้นขายทุเรียนต่างๆนานาโดนฟาดทุกเรื่องโดนด่าทุกเรื่องเพราะฉะนั้นผมว่าณตอนนี้การถอยไปก้าวหนึ่งของคุณสุปจีเนี่ยมันอาจจะเป็นยุทธศาสตร์ก็ได้ก็คือว่าเอาละคุณสุปจีณตอนนี้อาจจะตระหนักแล้วว่ามาร์เก็ตติ้งการเมืองกับมาร์เก็ตติ้งเอกชนมันคนละเรื่องกันเอกชนไม่มีคนจ้องคอยด่าแต่การเมืองจะมีคนจ้องคอยด่าเพราะว่าเราเป็นประชาชนเงินภาษีของเราเสียงโหวตของเราอนาคตของเราเพราะฉะนั้นเราจ้องจับตาอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคุณสุปจีอาจจะตระหนักว่าเฮ้ยการเมืองกับเอกชนไม่เหมือนกันทำเหมือนกันไม่ได้เพราะฉะนั้นถอยหลังไปก้าวหนึ่งเข้าไปในกระทรวงพยายามที่จะสร้างผลงานและเมื่อมีผลงานออกมาจริงๆแล้วเอาผลงานนี้มาสื่อสารกับประชาชนอันนั้นคือสิ่งที่คิดวิเคราะห์อย่าง positive กับคุณสุปจีว่าถอยหลังไปทำงานจริงเพื่อจะเอาผลงานออกมา Creative โฆษณาแน่นอนแหละการโฆษณาคือการประชาสัมพันธ์แบบหนึ่งให้คนได้เห็นถูกต้องไหมฮะและได้เชื่อในสิ่งที่เราทำคราวนี้อาจารย์แมวถ้ามองตรงนี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์ตอนนี้
น่าจะเป็นกระทรวงที่น่าจะต้องทำงานหนักสุดข้าวของแพงขึ้น ใช่ เขาก็ต้องสื่อสารออกมา คือ ให้เห็นว่าเขาจัดการยังไง ครับก็จริงๆคล้ายๆ กับอาจารย์โก้พูดเมื่อกี้นะครับคือจริงๆผมคิดว่าหลังจากตอนที่คุณสุปจีแกมาทำเรื่องทุเรียนเรื่องมะพร้าวเรื่องอะไรเนี่ยแล้วแกก็โดนสังคมหวดหนักมากนะครับผมคิดว่าแกก็พยายามจะถอยตัวเองกลับไปทำงาน อันนี้ต้อง to be fair ผมคิดว่าแกก็แบบแกก็อาจจะรู้สึกว่าไอการที่มาทำเรื่องของ PR marketing หรืออีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ตอบแกก็ผมคิดว่าผมก็ได้ข่าวมาว่าแกก็ทำงานอยู่ในระดับหนึ่งนะคือมีหลายเสียงพูดว่าแกก็ทำงานอยู่ในกระทรวงระดับหนึ่งก็ผมคิดว่าแกอาจจะเปลี่ยนแผนแทนที่จะเขาเรียกอะไรนะฮะต้องการเอาตัวเองไม่ไปอยู่ในสปอตไลท์แต่ว่าเอาตัวเองกลับไปทำงานหนักมากกว่าทีนี้ผมว่าพอเวลามันทำอย่างเนี้ยมันก็ขาดจุดหนึ่งคือว่าผลสุดท้ายคุณเป็นนักการเมืองคุณก็ต้องหมั่นสื่อสารเนาะ อันนี้คือแนะนำจากคนที่เป็นคือควรจะหมั่นสื่อสารไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ที่ไอการสื่อสารเนี่ยคุณจะทำยังไงให้มันเหมาะสมเนี่ยคือผมคิดว่าถ้าคุณเกินเส้นไปนิดนึงอย่างที่อาจารย์โก้พูดว่าคนไทยก็ไม่ได้โง่นะเขาก็จะจับออกว่าเฮ้ยเรื่องนี้คุณทำแล้วมันเหมือนกับคุณทำเป็นอีเวนต์แต่ถ้าคุณสื่อสารดีแล้วคุณเขาเรียกนะพูดกับประชาชนบนการแก้ไขปัญหาของคุณบอกว่าคุณอาจจะได้ผลลัพธ์อีกแบบนึงซึ่งผมคิดว่าไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณสุปจีอาจจะต้องไปแกอาจจะไปปรับทำงานของวิธีการทำงานของแกอยู่ซึ่งหลังจากที่อย่างที่บอกแกโดนหวดมากๆผมว่าแกก็คงเสียศูนย์ไปเหมือนกัน เสียศูนย์ไปเหมือนกันแกก็เลยรู้สึกว่าให้กลับมาแบบมานั่งทำงานอยู่ในทำเนียบหรือกลับมานั่งอยู่ทำงานกระทรวงดีกว่าแต่ทีนี้ผมคิดว่าเรื่องหนึ่งที่มันสำคัญคือตอนนี้กระทรวงพาณิชย์เนี่ยมันเป็นกระทรวงที่ใกล้ชิดกับปากท้องของประชาชนที่สุดคือเวลาคุณทำอะไรเนี่ยคุณจะโดนจับจ้องมากที่สุดเฮ้ยพาณิชย์ทำอะไรยังเนี่ยเรื่องนี้ทำยังข้าวของขึ้นมันทุกวันทั้งวันเนี่ยซึ่งมันรอคำตอบจากคุณสุปจีหมดเลยทีนี้ถ้าคุณยิ่งเงียบยิ่งไม่รู้เองก็ยิ่งไม่รู้อีกว่าเฮ้ยคุณไปทำอะไรถูกไหมฮะคือผมคิดว่าควรจะต้องสื่อสารคุณสุปจีก็ต้องสื่อสารแต่สื่อสารยังไงให้รู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์ทำงานอยู่เนี่ยมันคืออะไรถูกไหมคุณแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนยังไงนะครับแต่ไม่ต้องไปทำแบบอีเวนต์ครับตอนแรกๆเพราะว่าอันนั้นมันก็เป็นดาบอีกคมหนึ่งที่ทำให้เขามันก็มีวิธีในการสื่อสารแหละถูกแต่พอเขาเลือกคุณสุปจีเลือกเงียบอย่างที่อาจารย์โกพูดนะครับคือมันก็เป็นยุทธศาสตร์แกอาจจะแบบฉันเลือกเงียบดีกว่าไปทำงานแต่กลายเป็นปัญหาอีกว่าการเลือกเงียบมันก็เลยมันก็หายไปเลยมันทำไมไม่มาสื่อสารไอ้การไม่สื่อสารเนี่ยมันเลยกลายเป็นแบบเฮ้ยเหมือนแบบเฮ้ยหรือว่าแกหนีปัญหาวะมันคิดได้สองอย่างมันคิดได้สองมุมซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่านักการเมืองเองก็ต้องระแวดระวังท่าทีอะไรอย่างนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าผู้คนอาจจะตีความผิดครับถ้าอย่างนี้พูดถึงเรื่องของรัฐมนตรีโลกลืมนะฮะถามทั้งสองท่านแบบง่ายๆรวมถึงคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะฮะพิมพ์เข้ามาได้นะครับเอาอย่างนี้รัฐมนตรีสร้างผลงานจนเราจำหน้าได้มันก็มีใช่ไหมต้องไหมครับแต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องมาดูนะฮะว่ารัฐมนตรีท่านอื่นๆเราจะจำกันได้หรือเปล่านะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมี4คนนะฮะมี4คนนะคุณผู้ชมครับซึ่งจริงๆ4คนนี้เป็นรัฐมนตรีที่เอาเข้าตรงๆก็มีบทบาทสำคัญเหมือนกันนะจะให้ผมแข่งกับอาจารย์โก้ไหมจำได้ไหม4คนที่มีใครบ้างใครตอบก่อนชนะอะไรพูดตามตรงผมได้แค่คนเดียวคนเดียวคือคุณพาราดอนเหมือนกันครับจำคุณพาราดอนได้คนเดียวคุณพาราดอนปริศนานามสกุลและจำได้เพราะว่าเมื่อตอนเป็นรองประธานลุกขึ้นยืนใช่ไหมครับแล้วทุกคนก็เงียบตอนนั้นเขาเด่นมากก็เป็นฮีโร่จำได้เพราะเรื่องนั้นไม่ได้จำได้เพราะว่าเป็นสำนักนายกรัฐมนตรีณตอนนี้แต่รู้ว่ามีเขาคือผมก็พอจำได้เพราะว่าแกก็มามีบทบาทในการวิวาทะกับคนที่เห็นแย้งกับรัฐบาลอยู่หลายๆครั้งนะครับอย่างเมื่อวานเองคุณพาดอนเองก็พูดใช่ไหมว่าแบบอยากให้เห็นใจรัฐมนตรีลูกเทพอยากให้เวลาก็แล้วเวลาพิสูจน์ม้าอะไรนะระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนนะครับอันนี้คุณพาดอนแกพูดเมื่อวาน
อันนี้คือมันสำนวนจีน คื แล้ว อ นะ คือผมเข้าใจว่าวันนี้ไอ้ประโยคนี้ที่พูดออกมาเนี่ยผมว่าคล้ายๆกับเรื่องที่คุณดินถามผมเมื่อกี้เนี่ยว่ามันมีสัญญาณของการปรับครม.ไหมผมคิดว่าเกี่ยว เพราะว่าเขาพูดเรื่องนั้นน่ะผมคิดว่าที่เขาพูดคำนี้คือมันเหมือนเขาก็ต้องการเวลาในการพรูฟตัวเองด้วยเหมือนกัน อย่างนี้ฮะคุณผู้ชมรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็จะได้รับมอบหมายภารกิจสำคัญนะครับแต่การสื่อสารต่อสาธารณะในชุดนี้นะฮะ4ท่านเนี่ยนะครับมันดูเหมือนจะเงียบๆเนาะโดยเฉพาะคุณสุขสำรวยเป็นหนึ่งในรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับ ครับ คุณสุขสำรวยวันธนียกุลหรือว่าเจ๊รวยนะฮะคุณผู้ชมครับคนนี้เขาบอกว่ากำกับดูแลกองทุนหมู่บ้าน แต่การประชาสัมพันธ์ผลงานนะครับดูเหมือนเอาผมถามคุณผู้ชมตอนนี้ถามจริงๆเหรอคุณรู้ไหมว่าคนนี้คือรัฐมนตรีประจำสำนักนายกท่านเนี่ยฮะ เขาคือใคร หรือท่านหนึ่งคุณณภินทรบทบาททำงานเบื้องหลังท่านก็ทำหลายอย่างนะครับ แต่ยังไม่สามารถประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับรู้ผลงานได้อย่างชัดเจนใช่หรือไม่คือท่านนี้ฮะคุณณภินทรศรีสะพางและยังมีคุณสุภมาศอิสระภักดี คุณสุภมาศเนี่ยท่านนี้ก็อาจจะพอเห็นหน้าเห็นตาพอจำได้นี่คือ4รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีผมขอไปกระทรวงหนึ่งครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นกระทรวงเกรด A นะครับใครคือรัฐมนตรีครับ สุริยะ สุริยะ โอเคท่านสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับแต่ถ้าถามว่าใครเป็นรัฐมนตรีช่วย ซึ่งมี2คนนะฮะถามตรงๆรัฐมนตรีช่วยเกษตรโอ้โห รู้ไหม จำไม่ได้เลยครับแต่คุ้นว่าน่าจะมีรัฐมนตรีลูกเทพไปเป็นรัฐมนตรีช่วยสักคนหนึ่งไหมในถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเอาชื่อได้เลย จำไม่ได้ ลูกเทพนะบ้านใหญ่ผมบอกแล้วไง แต่จำชื่อไม่ได้แต่จำชื่อไม่ได้แต่จำพอ 2 ท่านนะฮะคุณผู้ชม คุณปิยรัตน์ติยภัยรัตน์ ครับ และคุณวัชรพลขาวขำครับอันนี้กระทรวงเกษตรนะฮะตัดภาพมาที่กระทรวงมหาดไทยหน่อยไหม ครับ รัฐมนตรีมหาดไทยคือ นายก ท่านนายก ท่านนายก นี่เราทราบกันในท่านนายกนะครับ โอ้โหแต่ แต่ท่านมีรัฐมนตรีช่วย3ท่านนะฮะ ครับ รัฐมนตรีช่วย3ท่านมีใครบ้าง เขามีลูกเทพอยู่ในนั้นแต่จำชื่อไม่ได้ไทย เจเศษไทยเศษ ไทยเศษ เจเซ หนึ่งนะฮะอีกท่านหนึ่งฮะคุณพลพีสุวรรณชวี ลูกคุณไพโรจน์ใช่ไหม และอีกท่านหนึ่งที่สื่อเรียกว่าโกแพรก็คือคุณวรสิทธิ์ โกแพ เลียงประสิทธิ์นี่ฮะ3ท่านนี้3ท่านนี้เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยตัดภาพต่อเลยคุณผู้ชมช่วยกันหน่อยรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานใครครับถามตรงๆรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานใครฮะเดี๋ยวจำได้ไหมคุณจำได้ไหมคุณจำได้ไหม คุณรู้มาจากเพื่อไทยฮะจากเพื่อไทยใครฮะคุณเดี๋ยวแป๊บนึงให้เวลาคิดคุณผู้ชม อมรวิวัฒน์ จุลพันธ์อมรวิวัฒน์ โอเค โทษทีนะ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน รัฐมนตรีช่วยล่ะครับ รัฐมนตรีช่วยนี่ก็จำไม่ได้นะครับ รัฐมนตรีช่วยคุณผู้ชมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงแรงงานใครฮะช่วยกันตอบหน่อยมีไหมไม่มีนะฮะรัฐมนตรีช่วยกระทรวงแรงงานไม่มีนะครับผมขอต่อไปที่กระทรวงศึกษาธิการครับใครคือรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการครับ คุณประเสริฐจันทร์ลุงทองไหม ไอ้ยะ เก่ง อาจารย์โก้จำได้ มากจำได้ โอเคคุณประเสริฐนะฮะรัฐมนตรีช่วยล่ะครับมีท่านหนึ่งใช่ไหมรัฐมนตรีช่วยรู้ไหม จำไม่ คุณผู้ชมช่วยกันหน่อย จำไม่ได้ เรากำลังเล่นเกมกันอยู่นะครับรัฐมนตรีโลกลืมที่ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นคนพูดนะฮะ ครับ รัฐมนตรีช่วยศึกษาธิการคือคุณอัครนันท์กันกิตตินันท์นะครับเอาตรงๆไหมบางท่านผมก็ยังจำไม่ได้เลยนะครับ โอ้โห ด้วยความ ไม่ได้เลยครับนี่ ถ้าอย่างนี้กระทรวงอวนะฮะกระทรวงอว นี่ไงคุณ อาจารย์กระทรวงอวอาจารย์เชน อาจารย์เชน กระทรวงอวโอเคนะ อาจารย์เชน ประมาณกระทรวงการคลังกระทรวงการคลัง คุณเอกนิติ อันนี้ ไง ง่าย คุณเอกนิติอันนี้ง่ายใช่ไหม และตอบได้ด้วยว่าไม่มีรัฐมนตรีช่วย รัฐมนตรีต่างประเทศ รัฐมนตรีสื่อศาสตร์อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย แล้วก็รัฐมนตรีดีใครฮะ ชัยชนก แต่สังเกตไหมทุกคนที่เราไม่รู้จัก แต่พอพูดนามสกุลมันก็จะรู้สึกเพราะว่าเขาเป็นลูกของใครสักคน นั่นคือเอกลักษณ์ของรัฐบาล เราจะไม่รู้จักเขา แต่เราจะรู้ว่าเขาเป็นลูกของใครก็คือนั่นแหละที่มาของคำคอรหาว่าลูกเทพนับบ้านใหญ่เต็มคอรมอ โอเคอย่าเพิ่งเอานี้ขึ้นเอาในลงก่อนผมจะถามก่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมคือใครผมขออนุญาตพักสักครู่ผู้ชมพิมพ์เข้ามานะฮะทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมคือใครพิมพ์เข้ามานะครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไปประเด็นหนึ่งเรื่องของ Early Retire ครับ
รงการเกษียณอายุก่อนกำหนด Early Retire ในปีงบประมาณ 2570 นะฮะเขาบอกรัฐบาลกำลังเตรียมเปิด และเล็งเป้านะประมาณ 4-5,000 คน และไม่ใช่ 55 ปีขึ้นไปแล้วนะฮะเขาเล็ง 40 ปีขึ้นไปนะครับพักสักครู่ช่วงหน้ากลับไปติดตามต่อครับรอบ 5 ปี ถกไม่เถียง แฟนรายการตัวจริง ห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียม คุ้มสุดๆ เพียง 799 บาท คุณจะได้รับไอเทม 4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอ้วยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจ สั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอน น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจน้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อยแต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวยามีในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไปน้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่งพี่คิดดีเราร้องเพลงไม่ได้แต่เรายังเต้นได้นี่นาและลำดับต่อไปขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับน้องฝันดีจะทำอะไรน่ะเธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอว้าวถึงจะร้องเพลงไม่ได้แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยมพร้อมกับเพื่อนๆของเธอด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครองและที่สำคัญที่สุดเธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วยเมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จเราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะอย่ายอมแพ้นะครับจำไว้นะคะเด็กๆทุกปัญหามีทางออกเสมอขอแค่เราไม่ยอมแพ้ดูนิทานย้อนหลังอ่านอีบุ๊กสนุกๆทำตารางเรียนออนไลน์ฟรีค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ herodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะน้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจน้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อยแต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวยามีในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไปน้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่งพี่คิดดีเราร้องเพลงไม่ได้แต่เรายังเต้นได้นี่นาสนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์ถูกใจเหมียวกลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงครับอยู่กับอาจารย์โก้อาจารย์แมวนะครับพูดคุยกันต่อนะครับผมทิ้งท้ายช่วงที่แล้วนะถามว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งสองท่านทราบไหมครับว่าคือใครโอ้เนี่ยผมจำแม่นเลยต้องจำแม่นเลยฮะจำแม่นคุณสุชาติชมกลิ่นตอนแรกผมต้องนึกคนที่ชอบมีเรื่องกับคุณไอซ์วัชนกใช่ไหมใช่เขาไม่ได้ชอบมีเรื่องกันแต่ว่าคนที่แบบว่าตอนบนเวทีดีเบตที่เขาลุกขึ้นยืนขู่คุณธนาธรใช่ไหมคนนั้นใช่ไหมโอ้ไม่น่าจะใช่มั้งฮะผมไม่ค่อยจำบุคคลผมชอบจำเหตุการณ์คนนั้นนั่นแหละเซฟทับไลน์โอเคนะฮะอันนี้คือเราแค่ทายชื่อรัฐมนตรีนะฮะคุณผู้ชมครับมีหลายคนก็ทักมาเหมือนกันอย่างนี้คุณผู้ชมเอาละนี่คือพอประมาณเรื่องของคณะรัฐมนตรีนะคุณผู้ชมครับแต่ผมอยากจะไปประเด็นที่น่าสนใจและประเด็นที่สำคัญอย่างมากเพราะมันคือโครงสร้างพื้นฐานของข้าราชการท้องถิ่นของประเทศชาติคุณคิดดูนะครับล่าสุดที่เขาตรวจใช่ไหม15,000การสอบ 5,000 คนเนี่ยปรากฏว่าไปเจอประมาณ 5,000 ถึง 6,000 คนใช่ไหมใช่ล่าสุดที่คำตอบผิดเพี้ยนนั่นหมายความว่าโกงว่างั้นเถอะว่ามีการเปลี่ยนคำตอบกันถึง 6,000 คนนั่นเท่ากับว่า1 ใน 3มีการทุจริตเข้ามาคุณผู้ชมครับประเด็นนี้คุณตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์ตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจนะครับคุณผู้ชมครับแกโพสต์นะฮะแกก็แน่นอนแล้วฮะเป็นคอลัมนิสต์นักวิเคราะห์การเมืองชื่อดังอีกคนหนึ่งออกมาโพสต์เอกสารสำคัญกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่กลายเป็นประเด็นชวนคิดครับโดยเอกสารฉบับนี้เป็นเอกสารประชาสัมพันธ์ชี้แจงข่าวลือที่มีกระแสข่าวสะพัดบนโลกออนไลน์เกี่ยวกับกลิ่นอายการทุจริตเรียกรับเงินในการสอบท้องถิ่นซึ่งในเอกสารมีการระบุตัวเลขอย่างชัดเจนว่าหากเป็นระดับปวสนะ
อาจารย์แมวอาจารย์โก้ปวสเนี่ยจะเรียกเงินถึง 500,000 บาทโดยประมาณส่วนระดับปริญญาเอกจะเรียกเงินสูงถึง 600,000 บาทโดยมีค่านายหน้าอยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 100,000 บาทความน่ากลัวที่ระบุในเอกสารนี้ก็คือพฤติการที่บอกว่าผู้ที่ยอมจ่ายเงินก้อนนี้ไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือนะครับเพราะอะไรจะมีกระบวนการคอยเปลี่ยนกระดาษคำตอบให้ก่อนเลยก่อนที่จะนำไปสแกนผ่านเครื่องตรวจข้อสอบนั่นหมายความว่าคนที่โกงคนที่จ่ายตังค์ก็จะกลายเป็นผู้ที่สอบติดทันทีแต่จุดที่พี่ตุ้มเนี่ยตั้งข้อสังเกตจนกลายเป็นปมร้อนก็คือเอกสารเตือนภัยเนี่ยมันออกมาตั้งแต่14พฤศจิกายนนี่ดูฮะตั้งแต่ปีที่แล้วก่อนจะมีการจัดสอบจริงในวันที่7ธันวาคมก่อนจะมีการประกาศผลในวันที่20กุมภาพันธ์ปีนี้นั่นหมายความว่าพฤติการการโกงที่ระบุในเอกสารเตือนเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยทำไมมันละไม้คล้ายคลึงตรงกับรูปแบบการโกงที่เพิ่งถูกจับได้ในครั้งนี้ครับนั่นหมายความว่าแกทิ้งท้ายนะให้คิดนะก็คือกระบวนการโกงใหญ่ขนาดนี้สะดวกโยทินขนาดนี้ตลอดเส้นทางนี้ลำพังแค่ข้าราชการตัวเล็กๆไม่กี่คนน่ะทำไม่ได้เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมและความช้าหรือความเร็วในการสอบสวนจับกุมผู้ต้องหาหลังจากนี้จะเป็นตัวบ่งบอกและสะท้อนถึงความใหญ่โตของผู้บงการที่อยู่เบื้องหลังคดีนี้อย่างแท้จริงอาจารย์แนวเชิญวิเคราะห์ครับก็คืออย่างที่บอกนะคือการสอบระดับแบบ 15,000 คนเนี่ยมันตัวเล็กตัวน้อยมันทำเองไม่ได้แล้วก็ด้วยเราดูด้วยอะไรนะมูลค่านะครับของสินบนนะครับคือโอ้โหแต่ผมแปลกใจนิดนึงนะครับทำไมระดับปวสเนี่ยเขาเรียกเก็บ 500,000 ใช่ไหมใช่ปวส 500,000แต่ปริญญาเอกคุณเรียกเก็บโทษทีผมปริญญาตรีเมื่อกี้ผมพูดผิดผมเข้าใจว่าผมพูดผิดใช่ไหมเป็นปริญญาตรีปริญญาตรีคือ 600,000ครับก็คือมูลค่าของการคอร์รัปชันเนี่ยมันต่อหัวนี่มันสูงมากนะคือ 600,000อีกอันหนึ่ง 500,000 เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทำคนเดียวไม่ได้คือพูดง่ายๆว่า10 คน6 ล้านแล้วนะแล้วคุณ6 ล้านค่าการตัวเล็กๆทำได้เหรอแล้วคุณจะไม่ต้องไปจ่ายใครต่อใครที่มันขึ้นข้างบนอีกเหรอคือซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่ายังไงอ่ะมันทำด้วยข้าราชการตัวเล็กๆ5 คนที่คุณกำลังจะที่คุณบอกคุณจะจับแล้วก็จะให้เขาออกจากราชการเนี่ยมันทำไม่ได้มันต้องมีเครือข่ายใหญ่กว่านั้นเพราะฉะนั้นความเร็วความช้ามันจะเป็นตัวบ่งบอกถึงความใหญ่ของ last boss ใช่หรือไม่อาจารย์โก้เอาไปตรงๆอย่างที่พี่ตุ้มเขาตั้งข้อสังเกตคุณผู้ชมคิดตรงกันหรือเปล่าล่ะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะคือว่าผมว่าคงไม่มีคนไทยคนไหนใส่ซื่อบริสุทธิ์ innocent anonymous แอบแบลจนขนาดเชื่อว่านี่เป็นการโกงครั้งแรกที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือหัวใจของคดีนี้สำหรับผมนะครับคือปลัดพิชิตหรือจ่าพิชิตนะครับก็คือขาข้างหนึ่งอยู่ที่ราชการหรือว่าอดีตราชการขาอีกข้างหนึ่งอยู่เอกชนแล้วก็เกี่ยวข้องกับบริษัทเอกชนที่ลงมือแก้ข้อสอบนั่นแหละลงมือแก้ข้อสอบอันนั้นแล้วก็ตามข่าวนะครับการลงมือแก้ข้อสอบก็มีเจ้าหน้าที่ข้าราชการเนี่ยแต่งตัวข้าราชการไปเลยไปสถานที่นั้นแล้วก็ร่วมกันแก้ข้อสอบคุณลองคิดดูเนี่ยคุณแต่งตัวชุดข้าราชการไปช่วยแก้ข้อสอบเนี่ยความละอายแก่ใจไม่มีเลยด้านอย่างมากและมันก็แสดงให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาที่ทำกันธรรมดาซะจนสามารถใส่ชุดยูนิฟอร์มไปแก้ข้อสอบได้ปลัดพิชิตจ่าพิชิตคือหัวใจของคดีนี้เขาจะสามารถ connect dot ได้หลายๆเรื่องแต่อยู่ไหนอยู่ไหนหายไปไหนทำไมหาตัวไม่เจอมาเล่นแต่เรื่องปลาซิลอดีตอธิการบดีอะไรก็ว่าไปเล่นไปไม่ว่านะครับแต่คนนี้แหละคือหัวใจของคดีนี้จะ connect dot ได้ไปถึงหลายๆฝ่ายทั้งฝั่งเอกชนและก็ฝั่งราชการและก็บิ๊กที่เราพูดถึงแต่อีกนั่นแหละหายไปไหนหรือว่ามันจะเหมือนคดีของไอ้ปื๊ดจำได้ไหม Gen X ใครไม่ใช่ Gen X ก็ไป Google เองไอ้ปื๊ดจำได้ไหม30 ปียังหาตัวไม่เจอจะเป็นกรณีเดียวกันหรือเปล่าน่าคิดนะฮะคุณผู้ชมครับซึ่งเอกสารฉบับนี้มันออกมาจากในกรมส่งเสริมปกครองท้องถิ่นนะฮะที่คุณตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์เอามาโพสต์
และแสดงว่าเขาก็รู้แล้วมีกลิ่นอายแล้วว่าอาจจะมีการโกงกันเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับผมให้คุณผู้ชมสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ก่อนนะอาจารย์แมวแป๊บเดียวไปที่ออนไลน์ของเราครับเทเลดิจิทัลใน YouTube นะครับ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อนะครับและยังมีเรื่องราวของ Early Retire ด้วยนะครับ40 อัพเตรียมตัวนะฮะถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยอาจจะมีโครงการดีๆมาถึงมือท่านให้ท่านพิจารณานะครับว่าให้ Early Retire ออกจากข้าราชการพักสักครู่เดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์แต่ทางทีวีนะครับตอนนี้เวลาลงแล้วครับขอบคุณครับอาจารย์ทั้งสองท่านครับเจอกันในออนไลน์โทรไปเถียงครับสวัสดีครับ5,600,000-3,000 ล้านก็ใช่ไงคือก็ตรงกับที่ตัวเลขที่เขาคาดการณ์ว่ามันคือตอนนี้ไอ้มูลค่าคือ4-5,000 ล้านอยู่แถว แต่นี่คือแค่ล็อต แค่ล็อต วัน นี้ ล็อตเนี่ยใช่ไง แล้วมันจะมีกี่ล็อตอ่ะ ถูก อ้าวคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะตอนนี้เราออนไลน์กันอยู่นะฮะ ปล่อยเสียงออนไลน์ใช่ไหมเดี๋ยวให้ทีมงานของผมได้จัดร้านให้ผมนิดนึงนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพูดคุยกันต่อแน่นอนเดี๋ยวผมอาจจะขอพูดเพิ่มเติมนิดนึงนะในเรื่องของการโกงข้อสอบนะฮะคุณผู้ชมครับสปีดเดี๋ยวถามอาจารย์แมวเช่นเดียวกันว่าสปีดในการจับมันจะบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของแบ็คหรือเปล่าและอันนี้มันท้าทายท่านนายกรัฐมนตรีมากเลยนะครับงานเนี้ยวัดมือกันเลยนะใช่มาวัดมือกันเลยนะฮะคุณผู้ชมว่าจะไปยังไงครับทีมงานที่น่ารักของผมนี่คืออะไรสปะนี่คือจอ Brain Tech Tri Screen YouTube ให้ดูครับมีคอมเมนต์ครับคอมเมนต์บานเลยใช่ไหมตอนนี้เปิดมาให้คุณผู้ชมได้สามารถคอมเมนต์ให้คอมเมนต์ตรงนี้เลยใช่ครับโอเคไหมโอเคพี่น้องเรามาทำงานกันเถิดคาราบาวได้มายังไงเนี่ยเร็วโอเคไหมโอเคไหมโอเคไหมโอเคนะ รักนะจุ๊บโอเคครับคุณผู้ชมครับเรามาช่วยชาติกันหน่อยฮะด้วยการคอมเมนต์กันเข้ามากดไลค์กดแชร์กันเข้ามานะครับคุณผู้ชมช่องทางของ YouTube ช่องทางของ Facebook นะฮะเรากำลังไลฟ์กันอยู่นะครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์ถ้าทีมงานของผมพร้อมแล้วส่งสัญญาณนิดนึงนะครับผมจะได้ทำการนับถอยหลังเพื่อที่จะเข้าสู่การสนทนากันระหว่างอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับคุณพร้อมไหมถ้าคุณพร้อมผมพร้อมแล้วโอเคนะครับพร้อมนะฮะ5 4 3 2กลับเข้ามาครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กันทั้งสองท่านนะครับครีเอทีฟโฆษณาและนักออกแบบแคมเปญการเมืองนะครับคุณประกิตกอบกิจวัฒนาหรือว่าอาจารย์แมวที่ผมเรียกนะฮะคุณผู้ชมครับอาจารย์พิเศษวิชาการสื่อสารทางการเมืองมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับอาจารย์โก้หรืออาจารย์วรนัยวณิชกาศนะครับพูดคุยกันอยู่นะฮะคุณผู้ชมสามารถคอมเมนต์กันอย่างต่อเนื่องเข้ามาได้นะครับในรายการณตอนนี้นะฮะคิดเห็นอย่างไรกับสิ่งที่เราพูดคุยกันอยู่นะฮะแล้วคุณคิดว่าการโกงข้อสอบท้องถิ่นณตอนนี้นะฮะคุณคิดว่าเราจะจับไปถึงตัวการใหญ่ๆได้จริงหรือไม่อาจารย์แมวพูดตรงๆอันเนี้ยมันคือบททดสอบที่สำคัญมากๆสำหรับท่านนายกรัฐมนตรีใช่หรือไม่คือวิเคราะห์ยังไงกับการที่จะหาต้นตอได้จริงๆคือตอนนี้ผมคิดว่านะนายกรัฐมนตรีหนีความรับผิดชอบไม่ได้นะครับทีนี้สิ่งที่ผมสังเกตวัน2 วันนี้คือทางรัฐบาลเองเนี่ยจะพยายามไปใช้กลไกของราชการนี่แหละมาช่วยอย่างเมื่อวานมันก็มีข่าวใช่ไหมว่าให้ข้าราชการในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยมาช่วย endorse หน่อยว่าไอการสอบท้องถิ่นคราวนี้เนี่ยที่จังหวัดบุรีรัมย์ไม่พบการทุจริตซึ่งผมคิดว่าไอ้ทรงอะไรอย่างนี้เนี่ยมันไม่ควรจะทำนะครับ
คือพูดง่ายๆว่าถ้านายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องการให้เรื่องนี้มันพิสูจน์ความเอาจริงเอาจังของนายกรัฐมนตรีผมคิดว่าต้องตั้งคณะกรรมการกลางเข้าไปสอบให้เรื่องนี้มีความกระจ่างชัดนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าเวลาเราพูดถึงข้าราชการมันก็หมายถึงว่าพวกนี้คือค่าแผ่นดินนะคุณมีคนโกงเข้าไปเป็นค่าแผ่นดิน5-6,000 คนเนี่ยคุณว่าประเทศไทยจะอยู่ยังไงนี่แค่ล็อตที่จับได้นะนี่ไม่พูดถึงย้อนกลับไปนะย้อนกลับไปว่าเฮ้ยแล้วไอ้อย่างเนี้ยเรามีข้าราชการที่ช่อฉนที่ผ่านระบบของการโกงมาอีกเท่าไหร่ที่ไปฝังตัวอยู่ในระบบราชการซึ่งผมคิดว่าถ้าท่านนายกรัฐมนตรีจะเอาจริงผมคิดว่าอย่าทำรูปหน้าปัดจมูกแล้วก็ใช้กลไกข้าราชการในกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องมาทำแบบรูปหน้าปัดจมูกซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยแล้วทีนี้ผมประเด็นของคุณกายคุณถามผมเนี่ยคุณหินถามผมเนี่ยนะคือว่าคือประเทศเราเนี่ยมันเป็นประเทศที่แปลกมากอยู่เรื่องแปลกยังไงฮะอาจารย์แมวว่ามาเลยโปรเซสของการโกงอ่ะคือกว่าจะตั้งคณะสอบกว่าจะนำไปสู่กระบวนการฟ้องกว่าจะไปสู่กระบวนการลงโทษใช้เวลายาวนานมากจนบางทีเขาเรียกนะเรื่องนี้หายไปจากกระแสสังคมซึ่งผมคิดว่าอันนี้แหละที่มันเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นในกระบวนการเหล่านี้อย่างที่อาจารย์โก้ตั้งข้อสังเกตไว้คือว่าคนโกงอ่ะเขาถึงไม่กลัวเรื่องนี้เพราะเขาคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาทำวันนี้เนี่ยหนึ่งเขาก็อยู่ในเส้นในสายของเขาและกระบวนการฟ้องร้องกว่าจะนำไปสู่การลงโทษเนี่ยเดี๋ยวคนก็ลืมคือเพราะฉะนั้นคนโกงในประเทศนี้ถึงไม่เคยกลัวเพราะว่าไอ้ที่เราบอกว่ากฎหมายเป็นสิ่งกฎหมายต้องมีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเอาเข้าจริงๆผมว่ากฎหมายประเทศนี้เนี่ยทำอะไรพวกนี้ไม่ได้เลยตัดภาพมานะถ้าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับตาสีตาสาธรรมดาคนประชาชนธรรมดาแป๊บเดียวเร็วมากเลยปั๊บเรียบร้อยเลยจับได้เลยนู่นโอ้โหไปถึงสาวถึงบอสถึงลาดบอสถึงซุปเปอร์ลาดบอสเลยทีนี้ที่ผมบอกคุณทิมเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราจะฟ้องร้องพวกกรณีข้าราชการคอร์รัปชันหรือนักการเมืองคอร์รัปชันกว่าจะฟ้องจนเขาเรียกนะจนถึงศาลสุดท้ายแล้วกันจนถึงสิ้นสุดสิ้นสุดเนี่ยอย่างน้อยมี10 ปีเกิดบางทีบางคดีอันนี้เราพูดกันแบบถูกไหมฮะนี่ผมคิดว่าไอ้กระบวนการใหญ่ๆโตๆขนาดนี้เนี่ยผมคิดโอ้โหใช้เวลายาวนานซึ่งผมคิดว่านายกรัฐมนตรีเองเนี่ยถ้าจะเอาจริงต้องลงมาโอเคอย่างนี้ผมถามทิ้งนะอาจารย์แมวไม่ต้องตอบนะพี่แมวไม่ตอบนะคุณคิดว่านายกรัฐมนตรีจะจัดการเรื่องนี้ได้ไหมนี่คือคำถามนะฮะอาจารย์โก้ยังไม่ต้องตอบนะเดี๋ยวให้เวลาอาจารย์โก้นี่คือถือว่าเป็นงานใหญ่ของท่านนายกมากๆเลยนะในการเคลียร์คดีนี้ถูกไหมผมคิดถูกต้องครับแล้วสิ่งที่ท่านสื่อสารออกมาเนี่ยทุกคำพูดทุกกิริยาท่าทางเนี่ยมันจะสะท้อนไปถึงความคิดและความยากของการทำเคสนี้ใช่หรือไม่คือนายกก็พูดห้าวหาญตลอดเวลาแต่ว่าจะทำอะไรได้จริงจังไหมผมว่ามันลำบากมันยากและคงไม่อยากจะทำด้วยคือเราต้องเข้าใจความมหึมาของคดีนี้ก่อนนะครับคือเงินสะพัดเงินที่เอามาจ่ายค่าข้อสอบเนี่ยมัน 4,600 ล้านอันนี้เราพูดถึงแค่ล็อตนี้ล็อตเดียวแค่ล็อตนี้ล็อตเดียวและล็อตนี้เนี่ย 15,000 คน 6,000 คนพบว่าโกงใช่ไหมครับ 6,000 ก็คือ1 ใน 3และเราลองจินตนาการดูถ้า1 ใน 3ล็อตนี้โกงและ1 ใน 3ในล็อตก่อนหน้านี้โกงเข้าไปโดยณตอนนั้นไม่มีใครรู้และจินตนาการดูว่าเรามีข้าราชการสักประมาณ1.6 ล้าน 7 คนในประเทศไทยและ1 ใน 3โกงเข้าไปและ1 ใน 3นั้นแน่นอนต้องถอนทุนและต้องทำกำไรเพราะฉะนั้นประเทศจะหายนะไหมประเทศก็หายนะประเทศก็จะเป็นอยู่อย่างทุกวันนี้ขออนุญาตนิดนึงนะครับผมอยากจะฉายปัญหาในภาพกว้างคือสังคมไทยเราเนี่ยเราด่านักการเมืองมา20 กว่าปีแล้วซึ่งสมควรโดนด่าประสิทธิภาพต่ำทุจริตสูงสมควรโดนด่าแต่อย่าลืมนะครับนักการเมืองเนี่ยก็สลับกันไปสลับกันมาแดงบ้างฟ้าบ้างเขียวทหารบ้างน้ำเงินบ้างส้มก็ไม่เคยได้กับเขาบ้างแต่ก็สลับกันไปสลับกันมาระบอบการเมืองเราก็สลับ
ประชาธิปไตยบ้างเผด็จการบ้างลูกผสมบ้าง และตอนนี้เราลูกผสมอยู่ แต่สิ่งหนึ่งสิ่งเดียวที่ไม่เคยไปไหน คือ ไม่ขยับไม่ขยื่นอยู่ตรงนั้นแหละเติบโตเรืองอำนาจขึ้นเรื่อยๆ ก็คือรัฐราชการรัฐราชการพรรคข้าราชการนี่แหละที่ไม่เคยไปไหน เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจข้อเท็จจริงอันนี้แล้วเนี่ยเราตระหนักกันได้แล้วไม่ว่าปัญหาในประเทศไทยทุกปัญหาเนี่ยมันแก้ไม่ได้ถ้าเราไม่ปฏิรูปโครงสร้างราชการเพราะฉะนั้นคำถามของคุณทินคือนายกจะทำได้ไหมคำตอบคือนายกคนไหนก็ทำไม่ได้ถ้าไม่ปฏิรูปโครงสร้างราชการ เศร้านะ เศร้ามากเศร้ามาก คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับสิ่งที่ท่านสองท่านพูด เอาเงี้ยถ้าตีตัวเลขกลมๆก็คือไม่ต้องถึง1 ใน 3ก็ได้แค่ 20% ที่โกงเข้าไป100 คนมี20 คนที่โกงเข้าไปแล้วคุณคิดว่าเขาจะถอนทุนขนาดไหนใช่แล้วเขาเรียกนะฮะแล้วที่ผ่านมาอย่างที่อาจารย์โก้พูดนะครับเรายังไม่รู้เลยพวกนี้ไปเติบโตอยู่ในระบบราชการหน่วยไหนหน่วยงานไหนซึ่งผมคิดว่าอันเนี้ยมีความสำคัญคือผมเรียกว่าคือของเรื่องนี้มันคือการขายชาติประเภทหนึ่งเลยนะคือแล้วผมคิดว่ามันสิ่งเหล่านี้นี่แหละที่มันเป็นตัวกัดกร่อนประเทศที่สุดครับแล้วผมคิดว่ามันเกินคือผมอย่างที่ผมบอกผมไม่เชื่อว่านายกอนุทินจะทำได้ด้วยแต่ผมก็ยังเอาใจช่วยนะถ้านายกถ้านายกอนุทินแบบว่าเขาเรียกนะไหนคุณก็ได้เป็นนายกมนตรีประเทศนี้แล้วเนี่ยคุณจะเสียสละตัวเองในการทำเรื่องนี้ให้โปร่งใสแล้วก็เพื่อประเทศไทยเนี่ยผมคิดอันนี้ผมเชียร์นะต่อให้มันยากผมก็จะเชียร์ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยแล้วก็จะเป็นผลงานชิ้นโบแดงของนายกด้วยถ้านายกจัดการแล้วก็ผมคิดว่าวันนี้นายกมีอำนาจเต็มมือในฐานะนายกมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยถ้าท่านทำเรื่องนี้แบบจริงๆจังๆและเห็นผลและไม่เป็นที่กังขาของสังคมเรื่องนี้จะเป็นอะไรที่ฟื้นศรัทธาของพรรคเลยฟื้นศรัทธาแล้วท่านจะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ถูกเพราะท่านเอาจริงเรื่องนี้ถูกแล้วถกไม่เถียงเราก็จะพูดชมอวยท่าน7 วัน 7 คืนใช่คือผมอยากให้เพราะรายการมีแต่คนบอกว่าทำไมทินด่าแต่รัฐบาลด่าคนนู้นด่าเนี่ยเราไม่ได้จะด่านะเราไม่วิเคราะห์แล้วแต่ประเด็นคือก็มีคนถามกลับมาแล้วมันมีอะไรให้ชมบ้างวะหน้าที่ของสื่อคือตรวจสอบรัฐบาลถ้าได้เชียร์รัฐบาลนั่นก็ไปนั่นสำนักโฆษกของรัฐบาลแต่ถ้าเขาทำดีเราเชียร์ทำดีเราก็ชมทำดีเราก็ชมใช่ไหมครับถ้าสามารถทำได้เนี่ยทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศรายได้สูงภายใน12 ปีผมจะมานั่งชมเลยท่านบอกเองไงท่านบอกเองทำได้ผมจะมานั่งชมเลยถ้าปฏิรูปโครงสร้างราชการจัดการไฟนอลบอสของโกข้อสอบไม่ได้ผมจะมานั่งชมทุกก่อนที่จะไปถึง12 ปีว่าเราเป็นรายได้สูงเนี่ยเคลียร์เรื่องนี้ให้ได้ก่อนให้มันไร้ข้อกังจับไอ้โม่งลักลอบน้ำมันได้ผมจะชมเห็นด้วยเลยครับอาจารย์โก้คือถ้าคุณปราบคอร์รัปชันได้นะเงินคุณจะกลับมาในเรื่องของการบริหารประเทศหรือในเรื่องการพัฒนาประเทศอีกมากมายปราบคอร์รัปชันได้ GDP เพิ่มขึ้นอัตโนมัติอย่างน้อย 2-3% อัตโนมัติครับอัตโนมัติไม่ต้องทำอะไรเลยผมเคยพูดนะตอนผมทำอยู่ที่สำนักข่าวแห่งหนึ่งนะผมเคยพูดประเด็นยังไงรู้ป่าวว่าทุกๆปีอ่ะเวลาเรามาพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นอ่ะโครงสร้างเหมือนกันหมดเลยสตอรี่ไลน์เหมือนกันเปลี่ยนแค่คาแรคเตอร์แล้วเราก็เอาข่าวเก่าที่เราเคยเล่าเมื่อ3 ปีที่แล้วเอามาเล่าวันนี้นะแค่เปลี่ยนคาแรคเตอร์นะพอดคล้ายๆกันหมดเลยแล้วมันเป็นอย่างนี้มากี่ปีแล้วผมอยู่ในทำข่าวมันไม่รู้10 กว่าปีเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆใช่หรือไม่ผมเริ่มใครจะเป็นคน break cycle อ่ะนึกออกคนใครจะเป็นคน break cycle ใครจะเป็นคนที่บอกตัดจบปึ้งมันจะไม่มีแบบนี้ต่อไปอันนี้คืออาจจะไม่ตระหนักแต่ท่านจะตระหนักก็ต่อเมื่อเวลาท่านจะต้องไปติดต่อส่วนราชการที่เผอิญหน่วยนั้นอาจจะมีการโกงขึ้นมาโกงเข้าไปถูกต้องไหมฮะเขาก็อาจจะขอถอนทุนคืนยกตัวอย่างเช่นสมมติผมจะต้องไปทำเรื่องเนี้ยถ้าทำขั้นตอนปกติโอ้โหรอแล้วรออีกนะทั้งที่มันเป็นอะไรที่มันง่ายมากเลยนะแต่ถ้าไปเสร็จปุ๊บพร้อมกับหล่อลื่นโอ้โหเร็วมากเลยปุ๊บอันนั้นก็คือการโกงแบบหนึ่งถูกไหมทำไมแล้วผมต้องหล่อลื่นน่ะ
เข้าใจคำว่าหล่อลื่นของผม ครับ ใช่ไหม ครับครับ อัดฉี ต้ ด องหยอด เพื่อที่จะ น้ำมัน ต้องหยอดน้ำมันเพื่อให้มันเดินหน้า นี่ก็คือการโกงแบบหนึ่งแล้ว ถูกไหมฮะ ต้องครับ แล้วคุณผู้ชมจะไม่รู้สึกจนกว่าคุณผู้ชมจะไปเจอเอง ถูกต้องครับ ประชาชนไปเจอเอง ก็นี่แหละครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเกี่ยวคือมันก็จะเกี่ยวกับเรื่องที่เมื่อกี้คุณนินเกริ่นไว้ตอนต้นเนาะว่า คือผลสุดท้ายแล้วอ่ะวันนี้มันก็ต้องนำมาสู่เรื่องของเรื่องการปฏิรูประบบราชการ คือไอ้การที่เขาเรียกนะคุณรับข้าราชการเข้าไปจำนวนมาก ๆ แต่ไร้ประสิทธิภาพเนี่ยเช่นการต้องมีหลาย ๆ โต๊ะเนี่ยคือพูดง่ายหลาย ๆ โต๊ะเนี่ยบางทีก็ไม่ได้อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน มันก็ประชาชนมันก็ต้องหยอดน้ำมันในทุก ๆ โต๊ะถูกไหมคือ ทุกฟันเฟือง คือทุก หยอด ฟัน หมด เฟืองนี่มันต้องหยอดหมด เพราะฉะนั้นไอการที่เกิดช่องว่างอย่างเนี้ยมันทำให้เกิดคอร์รัปชันในทุกโต๊ะทุกๆเขาเรียกทุกๆแกลบทุก โดนกันทุกหย่อมย่า ๆหย่อนยา จริง ถูก ๆ เพราะ นี่ ฉะนั้น ผมขอยกตัวอย่าง อย่างที่บอกนะว่าอย่างเงี้ยคือหลาย ๆ ครั้งที่เราคุยกันเนาะว่า ครับ วันเนี้ยไม่ต้องหรอกคุณเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยคุณจะไปเปิดร้านอาหารสักร้านหนึ่งเนี่ยโอ้โหใบอนุญาตนี่บางทีแบบ ขอบคุณ อย่าง มาก ต่ำๆ5 ใบ ขอบคุณมากครับ ครับ ที่อาจารย์แมวพูดประเด็นนี้ ผมขอยกตัวอย่างสั้นๆนิดเดียวแล้วเป็นเหตุการณ์จริงที่ผมคุยกับรุ่นพี่ แต่ผมไม่สามารถบอกจังหวัดได้นะครับ ครับ พอบอกปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเป็นใครทำหมู่บ้าน ครับ ทุกอย่างเป็นไปตามแบบแล้วครับ ทำเกินมาตรฐานที่เขาตั้งไว้ด้วย พอไปขอปุ๊บตินู่นตินี่ดึงนู่นดึงนี่ดึงนั่นดึงสุดท้ายต้องหล่อลื่น ครับ หล่อลื่นไปแล้วเสร็จปุ๊บ ครับ ไม่จบอีก ครับ หานู่นหานี่เพื่อที่จะหล่อลื่นเพิ่ม อันนี้ยกตัวอย่างแค่นั้น คือผมถึงบอกว่าวันเนี้ยจริงๆเนี่ยมันเห็นไหมว่าแค่ประชาชนจะใช้ชีวิตหรือทำธุรกิจ แล้วเสียภาษีอย่างถูกต้องให้กับรัฐบาลเนี่ยโอ้โหแต่โปรเซสของรัฐเนี่ยมันเยอะถ้าจนแล้วก็พูดง่ายว่าไม่ได้อำนวยความสะดวกในชีวิตให้กับประชาชน เพราะอะไรล่ะครับ เพราะเขาต้องการข้ออ้างในการที่จะให้หล่อลื่นได้ไง ถูกก็คือจริงๆเนี่ยเห็นไหมว่าคือจริงๆแล้วถ้าเราลอยถอยกลับมานิดหนึ่งคือการออกแบบโครงสร้างอย่างเงี้ยมันเอื้อให้เกิดการคอร์รัปชัน ขอนิดนึงนะครับ เชิญนะอาจารย์กรม ถ้าเรามองในภาพกว้างเนี่ยสิงคโปร์เกาหลีใต้ใช้เวลา 20 กว่าปี ที่จะเป็นประเทศรายได้สูง มาเลเซียก็ใกล้จะไปถึงตรงนั้นแล้วนะครับแล้วก็ข่าวที่ดังที่สุดช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือเวียดนามแซงเราไปขนาดเศรษฐกิจของเขานี่แต่อยู่ที่ 18,000 USD แล้วของเราประมาณ 17,000 USD คำถามคือเขาทำได้ยังไง ยกตัวอย่างแค่เวียดนามตั้งแต่สงครามเย็นจบลงเนี่ยและเปิดประเทศมาเขาปฏิรูปโครงสร้างราชการมาแล้ว 5 ครั้ง และครั้งที่ 5นะตอนนี้ดำเนินการอยู่ ปฏิรูปเพื่ออะไร ปฏิรูปเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันประสิทธิภาพของหน่วยงาน ปฏิรูปเพื่อที่จะลดทุจริตคอร์รัปชันเพื่อที่จะรีดไขมัน แผนการปฏิรูปของเขาณตอนนี้นะครับเขามีแผนอย่างเช่น 1. ยุบกระทรวงหน่วยงานของเขาจาก 30 กว่ากระทรวงให้เหลือ 22 ของไทยเรามี 19 บวก 1 สำนักนายกนะครับคือมันก็ยังเยอะไปอยู่ดี แต่ว่าเขาก็ยุบมาตั้งแต่ 33 มาถึง 22 จะเป็น 22 อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาจะลดขนาดข้าราชการออกไป 100,000 กว่าคน แต่ที่สำคัญอันหนึ่งที่เขาจะทำก็คือเขามีอยู่ประมาณ 60 กว่าจังหวัดเขาจะยุบให้เหลือ 30 กว่าจังหวัดเพื่อประสิทธิภาพในการทำงานเพื่อที่จะลดทุจริตคอร์รัปชันและคุณลองคิดดูโครงสร้างข้าราชการเขาจะเล็กกว่าของเราแต่ประเทศของเขาประชากร100 ล้านได้แล้วมั้งของเรา70 ล้านนี่คือเหตุผลที่ประเทศอื่นๆแซงเราไปและเวียดนามเพิ่งจะแซงเราในแง่ขนาดของเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างผมก็เหมือนคุณทินนะผมเขียนบทความวิเคราะห์การเมืองไทยที่แบงกอกโพสต์ตั้งแต่ยุคสมัยคุณสมัครตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่สมัยวันนั้นจนถึงวันนี้ไม่ว่าเรื่องอะไรปัญหาอะไรเกี่ยวกับประเทศไทยผมจบสรุปมาที่เรื่องเดียวหมดนั่นก็คือโครงสร้างระบบอุปถัมภ์โครงสร้างไม่ว่าจะประชาธิปไตยไม่ว่าจะเผด็จการไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะสีไหนประหารก็แล้วแต่สุดท้ายปัญหาคือโครงสร้างระบบอุปถัมภ์คือถ้าเราดูการคือถ้าเราสนใจเรื่องการอภิปรายงบประมาณที่เพิ่งผ่านมาเนาะในปี 70 เนี่ยเราจะเห็นเลยว่างบประมาณรายจ่ายของภาครัฐในปีเนี้ยปี 70 เนี่ยประมาณ3 ล้านล้าน
กับอีก700,000หรือตัวเลขไม่จำไม่ได้เป๊ะมากนะครับคุณคิดดูถ้าเป็นเขาเรียกถ้าเป็นบริษัทแล้วกันนะที่เรียกว่าเป็นไทยแลนด์อิงแล้วกันตอนนี้ค่าใช้จ่ายภาครัฐอย่างเดียวนะปาเข้าไปเกือบจะ70%แล้วนะหมายถึงว่าเงินที่จะใช้จ่ายปีนี้ทั้งหมดเนี่ยจะถูกนำไปใช้อะไรกับภาครัฐซะเกือบ70%ที่เหลือตอนนี้อย่างที่คุณเอกนิติออกมาเริ่มออกจะบอกพูดแล้วว่าให้งบลงทุนหรือหลายๆท่านที่เป็นผู้รู้ทางการเงินก็ออกมาพูดแล้วเฮ้ยงบเรื่องของการลงทุนของประเทศจะไม่มีแล้วนะใช่พอไปซึ่งอันนี้มันวิกฤตเลยซึ่งที่อย่างอาจารย์โก้บอกถ้าเราไม่มีงบลงทุนเนี่ยในอนาคตประเทศจะพัฒนาไงอ่ะถูกเพราะเราเอาเงินไปใช้กับถูกเพราะเงินทั้งหมดเนี่ยเราไปอยู่กับการใช้จ่ายของภาครัฐหมดเลยถ้าอย่างนี้ผมขอต่อเลยนะครับอาจจะเป็นประเด็นที่รัฐบาลเตรียมเปิดโครงการเกษียณอายุก่อนกำหนดหรือ Early Retire ในปี 2005 งบประมาณปี 2570 หรือเปล่าถ้าใครไม่ได้ตามข่าวนี้คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมเล่าสั้นๆจุดเริ่มต้นของนโยบายนี้มาจากปัญหาภาระงบประมาณของประเทศที่รายจ่ายประจำอย่างเงินเดือนและสวัสดิการข้าราชการมีสัดส่วนที่สูงมากจนแทบไม่เหลืองบประมาณไปใช้สำหรับการลงทุนที่อาจารย์แมวพูดเมื่อสักครู่นี้เลยแหละด้วยเหตุนี้สำนักงานกพ.จึงได้ศึกษาและเตรียมนำโครงการ Early Retire มาใช้ครับโดยตั้งเป้าหมายที่จะลดจำนวนข้าราชการลงด้วยความสมัครใจนะครับลดลงให้ได้ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 คนภายในปีงบประมาณ 2570 ครับซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับทางด้านของกฎหมายเนี่ยนะฮะก็คือท่านประกรณ์นินประพันธ์ท่านได้เปิดเผยถึงการปรับหลักเกณฑ์ใหม่นะครับว่าจะแตกต่างจากในอดีตที่มักจะกำหนดให้ผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยจะต้องมีอายุ 55 ปีขึ้นไปใช่ไหมถ้าคุณจะ Early Retire คุณต้อง 55 ปีขึ้นไปหรือมีอายุราชการเหลือไม่เกิน 2 ปีแต่โครงการในรอบนี้ครับไม่ปิดกั้นอายุฮะโดยจะมุ่งเป้าไปที่กลุ่มข้าราชการอายุประมาณสัก40 บวกเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมเพื่อให้คนกลุ่มนี้สามารถที่ถ้าสมมุติเกิดเขา Early Retire ออกไปใช่ไหมเขาก็จะมีเวลาในการไปเรียนรู้ทักษะใหม่ๆหรือ Reskill Up Skill อะไรก็แล้วแต่เพื่อเปลี่ยนสายงานก่อนที่จะแก่เกินไปที่จะรับอะไรใหม่ๆครับและการดำเนินการครั้งนี้นะครับจะไม่มีการบังคับให้ออกเด็ดขาดนะฮะแต่จะเป็นการยื่นข้อเสนอโน้มน้าวแล้วแต่คุณจะออกหรือไม่ออกแต่ไม่มีการบังคับซึ่งจากการซาวเสียงเบื้องต้นนะก็พบว่ามีข้าราชการให้ความสนใจอยากเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนมากครับไม่รู้จริงหรือเปล่านะฮะแต่เขาบอกเป็นจำนวนมากและจะดำเนินการควบคู่ไปกับการลดคนด้วยนะครับนี่อาจจะไม่ถึงขนาดปรับโครงสร้างนะอาจารย์โก้นะแต่อย่างน้อยเขาจะลดคนนะให้ Early Retire รัฐบาลยังมีนโยบายควบคุมกำลังคนภาครัฐไม่ให้เพิ่มขึ้นฮะคือลดหรือเท่าเดิมแต่กูไม่เพิ่มฟีดไว้กูไม่เพิ่มโดยจะยกเลิกตำแหน่งที่ไม่มีความจำเป็นในปัจจุบันยกตัวอย่างเช่นงานธุรการงานเสมียนหรือพนักงานพิมพ์เป็นต้นคำถามก็คือฮะทั้งสองท่านคิดว่าไอ้โครงการเนี้ยแน่นอนแหละอาจารย์แมวก็พูดไปแล้วอาจารย์โก้ก็พูดไปแล้วมันก็คือมันเป็นก้อนใหญ่มากๆเลยงบประมาณที่จะต้องมาเรื่องของเงินเดือนเรื่องสวัสดิการแต่ถ้าโครงการเนี้ยถ้ามันไม่จูงใจมากพอสิทธิประโยชน์ไม่จูงใจมากพอจะทำให้คน Early Retire อาจารย์ทั้งสองท่านคิดว่ามันต้องจูงใจถึงขนาดว่าเฮ้ยยอมที่จะออกจากความมั่นคงทางหน้าที่การงานของข้าราชการประจำได้หรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่าทำไมโกงข้อสอบของท้องถิ่นเขาอยากจะมาเป็นข้าราชการยอมลงทุนเพราะอะไรสวัสดิการเงินเดือนแค่10,000 กว่าบาทถูกไหมแต่ยอมจ่าย 350,000 ยอมจ่าย 500,000 แต่เขาได้ความมั่นคงอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการถอนทุนนะแต่พูดถึงความมั่นคงคืออะไรสิทธิประโยชน์ต่างๆแล้วเขาอยู่ยาวไงคือไอ้สิทธิประโยชน์เนี่ยหลายๆคนไม่เข้าใจเรื่องของสิทธิประโยชน์ของราชการนะที่มันมาเติมอยู่ในงบประมาณที่มันบวมเนี่ยส่วนหนึ่งคือหมายถึงว่าถ้าคุณเป็นข้าราชการเนี่ยสิทธิประโยชน์เนี่ยมันกินไปถึงพ่อด้วยพ่อแม่ด้วยแล้วก็ลูกก็ได้ถูกด้วยเพราะฉะนั้นไอ้งบประมาณที่เป็นค่าใช้จ่ายเนี่ยมัน3 เจเนอเรชันเลยคือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ต้องแปลกใจว่ามันจะบวมทีนี้ผมชวนคิดอย่างนี้คือว่าผมฟังเมื่อกี้ที่คุณทินพูดเนี่ยเช่นปีนี้จะเอาออก 4,000 คนEarly Retire ตั้งเป้าEarly Retire 4,000 คน
นะครับจะฟรีซด้วยอะไรด้วยก็แล้วแต่เนี่ยคือผมคือโครงการเนี้ยควรทำไหมควรทำแต่ผมคิดว่าเรายังไม่เห็นตัวเลขเนาะว่าเขาเรียกอะไรนะเช่นการวางแผนเช่นนับจากนี้5 ปีข้าราชการในประเทศไทยควรจะเหลือเท่าไหร่ถูกไหมฮะภาพใหญ่ภาพใหญ่เนี่ยเราไม่เห็นคือมันยิบย่อยเนี่ยผมคิดว่าผลสุดท้ายแล้วมันจะไม่ได้แก้ปัญหาใหญ่ถูกไหมอย่างเมื่อกี้ที่อาจารย์โก้เขาพูดมาว่าผมก็จำไม่ได้แล้วนะอย่างตัวเลขของข้าราชการไทยเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดคือตัวเลขนี่ล้านกว่าคน ประมาณ1.7 ใช่ไหมฮะ1.7 แต่ในขณะเดียวกันประเทศญี่ปุ่นเนี่ยทั้งประชากรทั้งขนาดเศรษฐกิจถ้าผมจำไม่ผิดข้าราชการไม่ถึงหลักล้านน้อยมากหรือแม้กระทั่งผมคิดว่าอย่างที่อาจารย์โก้พูดถึงเวียดนามเนี่ยผมว่าเราก็ต้องไปดูว่าโครงสร้างของที่เขาปรับเนี่ยเขาทำยังไงแล้วขนาดของข้าราชการเนี่ยควรจะมีจำนวนนัมเบอร์เท่าไหร่จะมีเขาเรียกว่าจำนวนเท่าไหร่คนเนี่ยที่สอดคล้องกับเศรษฐกิจของประเทศเพราะผมคิดว่าถ้าเรามาทำยิบย่อยเนี่ยคือ 4,000 คนเนี่ยเราก็ยังไม่รู้เลยจะเป็นลี่ใครบ้างเนี่ยคือแล้วก็เบเนฟิตไอ้สิ่งที่คุณจะตอบแทนหลังจากเขาลี่เนี่ยแล้วผมเชื่อว่าอันเนี้ยจะยากเป็นไปไม่ได้ด้วยขนาดผมว่าโทษนะครับแบงค์สีม่วงกับแบงค์สีเขียวเนี่ยเขาลี่ผลสุดท้ายเขาก็ต้องไปจิ้มออกเพราะว่าพอจะพูดถึงการลี่มันเปลี่ยนชีวิตคนมันไม่ได้ว่าง่ายนะถ้ายิ่งเป็นโครงการสมัครใจเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ตามเป้าไหมแต่ว่าผมเชียร์ให้ทำนะเพราะว่าเรื่องนี้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ประเทศจริงๆแต่ว่าควรจะอยากให้คุณทางรัฐบาลเองเนี่ยมองให้เห็นภาพใหญ่กว่านั้นว่าเฮ้ยนับจากนี้ไปสมมติตั้งเป้าไปเลย10 ปีข้างหน้าคุณจะต้องมีราชการเท่าไหร่5 ปีข้างหน้าเป็นรถแมพให้เห็นถูกไหมให้แค่สอดคล้องกับ สถานการณ์สถานการณ์แล้วก็รายจ่ายของประเทศอาจารย์โก้จะเสริมอะไรไหม สิ่งนี้ถ้าจะทำได้เราก็จะต้องมีรัฐบาลที่มีวิสัยทัศน์แน่นอนว่าต้องการที่จะสร้างประเทศชาติที่มีความโปร่งใสที่มีความเป็นธรรมแต่บังเอิญปัญหาของประเทศเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็คือว่าเราต้องเลี้ยงข้าราชการแบบนี้ไว้เพราะว่าเราต้องมีข้าราชการและนักการเมืองช่วยกันทำมาหากินช่วยกันชงโครงการชงโปรเจกต์ช่วยกันแบ่งเงินก้อนอันนี้ก็ตรงเกินอาจารย์มันจริงหรือไม่จริงล่ะและพูดตามตรงนะครับถ้าเราพูดถึงว่าเราจะต้องผ่าตัดโครงสร้างการให้ early retire เนี่ยมันเป็นเพียงแค่การบีบสิวในขณะที่เราจะต้องผ่าตัดไส้ตัดพุงตัดหัวใจหมดเลยมันไม่ได้มีความหมายอะไรมากไม่ใช่บอกว่าไม่ต้องทำนะครับดีที่ทำแต่มันเรื่องเล็กๆมากๆเพราะฉะนั้นอยากจะเปรียบเทียบให้ฟังนะครับประเทศไทยมันเหมือนคนที่ขาหักแล้วไปหาหมอถามว่าขาหักเจ็บไหมคนไข้บอกว่าเจ็บหมอถามว่าปวดไหมคนไข้บอกว่าปวดหมอให้ยาแก้ปวดไปทานแล้วให้กลับบ้านแต่ขามันยังหักอยู่นี่คือวิสัยทัศน์ของประเทศไทยยุคแล้วยุคเล่าและถ้ามีใครบอกผมว่าประเทศไทยตังค์ไม่พอสมมติประชาชนอยากจะสร้างรั้วกำแพงชายแดนรัฐบาลบอกมีตังค์ไม่พอผมไม่เชื่อว่ามีตังค์ไม่พอผมยกตัวอย่างให้ไอ้ที่สตง.ของงบ735 ล้านไปจ่ายค่าเช่าตึกที่ถล่มลงมากับทางรถไฟอะถ้าไม่ให้ตรงนั้นแล้วเอาตรงนี้ไปทำอย่างอื่นเรามีงบเพิ่มขึ้นไหมที่จะทำอะไรเป็นสิทธิเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนจริงๆเพราะฉะนั้นปัญหาของเราไม่ใช่เงินไม่พอปัญหาของเราก็คือโกงเงินและผลาญเงินแต่เรื่องนี้ต้องใช้ผมรู้ว่าคุณจะไม่เชิญผมมานี่อีกแล้วผมทำให้คุณเศร้าตลอดเวลาไม่สิทำให้คุณเศร้าตลอดเวลาผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ฟังอยู่นะฮะเปิดใจฟังแล้วก็ลองคิดวิเคราะห์ตามกันถูกต้องไหมครับก็ลองดูผมก็ไม่ได้ตัดสินนะไม่ได้ยืนยันนะแต่สองท่านวิเคราะห์กันแบบนี้คุณผู้ชมก็ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลจากแหล่งอื่นๆแล้วก็มาประกอบการพิจารณาแล้วก็การตัดสินใจของท่านแต่เรื่องนี้เนี่ยผมไม่คิดว่าเราพูดด้วยความรู้สึกส่วนตัวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยวันนี้มันถึงเวลาที่ต้องผ่าตัดใหญ่จริงๆคือไอ้สิ่งที่มันฟ้องเนี่ยมันก็ฟ้องมาในงบประมาณนี่แหละว่าวันนี้เนี่ยเรากำลังเป็นประเทศที่ถังแตกเรามีค่าใช้จ่ายเกินเขาเรียกนะมากซะจนเรียกว่าไปบวมในด้านใดด้านหนึ่งในเช่นค่าใช้จ่ายภาครัฐซึ่งผมคิดว่ามันหนึ่งการลี่ก็ส่วนหนึ่ง
แต่การ reorganize เขาเรียกนะโครงสร้างทางเขาเรียกราชการนี้ก็มีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าเรื่องของการเอาคนออก เพราะฉะนั้นผมคิดว่ารัฐบาลควรจะมีรถแมพเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ควรจะวางแผนอย่างที่ผมบอกว่า5 ปี 10 ปีจากนี้ไปคุณจะทำยังไง รถแมพคือแล้วก็เขียนให้มันชัดเพื่อที่จะให้คนอื่นเขาต้องเดินมาทำต่อเรื่องนี้ได้ด้วยสิ่งหนึ่งที่อาจารย์แมวพูดไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วมันให้เห็นภาพเลยนะครับว่าจริงๆข้าราชการ1 คนมันไม่ใช่แค่1 คนนะที่ดูแลอยู่ใช่มันเจเนอเรชันข้างบนและเจเนอเรชันข้างล่างถูกต้องมันกลายเป็นว่า1 คนเท่ากับคูณ3สมมตินะอันนี้คิดง่ายๆนะก็คิดดูแล้วกันสมมติว่าประมาณจากการที่จะต้องดูแลมันมี1แต่กลายเป็นว่าต้องคูณ3เท่ากับ3 เท่าขึ้นมาอันนี้ผมคิดแบบตัวเลขแบบให้เห็นภาพง่ายๆเพราะฉะนั้นการปรับโครงสร้างที่อาจารย์โก้พูดที่อาจารย์แมวพูดเนี่ยก็คงต้องไปดูว่ามันจะปรับโครงสร้างไงไม่ใช่แค่การearly retire คนแต่จะต้องไปดูเลยทั้งแผ่นน่ะทั้งกระดานน่ะว่าเราจะปรับยังไงเพื่อที่จะให้มันสอดคล้องกับเศรษฐกิจของเราแล้วไปดูจากเพื่อนบ้านก็ได้ไม่ต้องไปอายเราก็ดูว่าเขาทำยังไงแล้วก็เรียนรู้สิ่งที่ดีแล้วก็เอามาปรับแล้วอีกประเด็นหนึ่งคือที่ผมเห็นด้วยกับอาจารย์โก้คือต้องทำเรื่องนี้ให้โปร่งใสถ้าเราจะทำเรื่องการปฏิรูประบบราชการเนี่ยไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเกิดการเลือกที่รักมักที่ชังอีกผมคิดว่าไหนเราจะทำเรื่องนี้เรื่องการปฏิรูประบบราชการเรื่องของการมี KPI การวัดราชการที่ดีมี performance มีประสิทธิภาพต้องอยู่คุณจะเก็บยังไงแล้วก็ให้เขาเรียกนะให้จะภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ benefit ให้ผลตอบแทนผลประโยชน์ที่ข้าราชการที่ดีที่เก่งมี performance สามารถดูแลครอบครัวเขาได้ยังไงคือซึ่งเรื่องเหล่านี้ต้องมาคุยไม่ใช่แบบว่าเขาเรียกนะเฮ้ยทำดีก็ได้เท่านี้ไอ้ทำไม่ดีมันก็ได้เท่ากันอย่างเงี้ยมันไม่ได้เพราะผมคิดว่าผลสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะอยู่อย่างที่ตั้งแต่ภาษารุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนาะก็อยู่กันไปเช้าชามเย็นชามเคยทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ไม่เดี๋ยวถึงกระช่างไม่ถึงกระช่างสิ้นปีก็ได้โบนัสได้คันเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่าอันนี้ต้องเปลี่ยนอาจารย์โก้จะพูดอะไรเขาฝากเสนอครับคือที่สิ่งที่เราวิจารณ์เนี่ยสังเกตได้ว่าเราไม่ได้วิจารณ์ตัวบุคคลใช่ไหมครับข้าราชการมีทั้งดีมีทั้งไม่ดีเหมือนทุกองค์กรแต่สิ่งที่เราวิจารณ์ก็คือโครงสร้างระบบและวัฒนธรรมที่กดทับคนเก่งคนดีคนมีความสามารถและเอื้อให้การโกงของคนเลวนั้นเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นปัญหามันอยู่ที่ระบบอยู่ที่โครงสร้างอยู่ที่วัฒนธรรมไม่ใช่แค่ตัวบุคคลเพราะฉะนั้นสังคมไทยเราควรจะเลิกคิดได้แล้วว่าแค่เลือกคนดีเข้าไปแล้วจบเราน่าจะมีบทเรียนพอแล้วว่าไม่มีทางครับเลือกคนดีเข้าไปไม่มีทางจบนะครับมันต้องเลือกคนที่จะเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้ระบบนั้นมันดีระบบที่จะกดทับความชั่วความโกงและก็เอื้อต่อคนเก่งคนมีความสามารถปัญหาอยู่ที่ระบบที่โครงสร้างต้องให้คนดีปกครองคนไม่ดีให้ได้ไม่ใช่ว่าคนไม่ดีมาปกครองคนไม่เกี่ยวกับคนครับคนดีคนไม่ดีเราไม่รู้หรอกเราอาจจะเลือกคนที่เราคิดว่าดีแล้วกลายเป็นไม่ดีแต่คนที่จะทำให้ระบบโครงสร้างนั้นมันดีเพราะฉะนั้นถ้าโครงสร้างระบบมันดีทุจริตมันมีแต่มันจะมีน้อยแต่ถ้าโครงสร้างและระบบไม่ดีเนี่ยไม่ว่าจะคนดีมีเท่าไหร่ทุจริตมันก็เยอะอยู่ดีโครงสร้างระบบวัฒนธรรมคือระบบผมคิดว่าระบบที่มันโปร่งใสมันตรวจสอบได้แล้วมันวัดคุณค่าของคนได้เนี่ยผมคิดว่าอันนั้นน่ะสำคัญอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับผมเห็นจากคอมเมนต์คุณผู้ชมหลายท่านถ้าพูดถึงเรื่องของคอร์รัปชันเรื่องของการจับทุจริตหรือว่าการปรับรูปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากเลยนะครับผมอยากให้คุณผู้ชมดูสิ่งที่คุณตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์โพสต์ล่าสุดอีกอันนึงนะฮะอันเนี้ยมันสะท้อนถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วความอึดอัดสำหรับคนที่อาจจะมีจิตใจดีตั้งใจดีนี่ฮะเขาเขียนนี้ครับเจ้าหน้าที่ในปปช.เริ่มทนไม่ไหวส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือถึงนักข่าว เขาให้ผู้ใหญ่ลงมาลุยเรื่องโกงข้อสอบเสียทีเพราะข้อมูลชัดเจนมากสงสารเจ้าหน้าที่ปปช.ที่ตั้งใจทำงานจริงๆและมีการแชร์โพสต์ก็คือโพสต์ของคุณพัทราพรโทษนะฮะคุณพัทราพรนี่คือผู้สื่อข่าวไทย PBS นะฮะเขียนอย่างนี้ครับจับตาท่าทีผลปปช.ประชุมใหญ่โกงสอบพรุ่งนี้เอาเป็นว่าตอนนี้ปปช.ตั้งแต่ระดับที่มีอำนาจตัดสินใจ
นี่นะฮะตั้งแต่ที่มีอำนาจตัดสินใจขึ้นไปยังเงียบกริบเน้นออกเอกสารสื่อสารทางเดียวหลังจับโกงได้แต่ภายในความเงียบกริบมีระดับเจ้าหน้าที่ปปช.ฝากส่งเสียงผ่านสื่อขอให้ปปช.เร่งคดีโกงสอบกันเร็วๆสักทีอยากให้ผู้บริหารเปิดพื้นที่ให้สื่อเข้าไปสังเกตการหรือไลฟ์ในส่วนการตรวจสอบคะแนนที่ปปช.กำลังตรวจสอบอยู่จะได้เปิดเผยโปร่งใสเพราะจะได้เป็นธรรมกับคนที่ไม่โกงและเอาผิดกับคนที่โกงและสำคัญคือเขาอยากให้องค์กรหน่วยตรวจสอบของตัวเองโปร่งใสสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนอย่างแท้จริงเอาจริงก็มีอยู่จริงๆนะจับโกงสอบมาได้2 สัปดาห์กว่าแล้วยังจับใครยังไม่จับใครเจ้าหน้าที่เขาอึดอัดแต่ทำอะไรไม่ได้ขอบคุณนะฮะคุณพัฒพรมันก็น่าเศร้าเลยนี่แค่ตัวอย่างที่ผมพูดเป๊ะเลยก็คือว่าคนพยายามจะทำดีแต่โครงสร้างองค์กรระบบมันกดทับไม่สามารถทำดีได้ถึงขนาดต้องมาขอร้องสื่อต้องขอร้องประชาชนให้ช่วย exactly the problem คือฟังดูเหมือนน่าจะเป็นข้าราชการรุ่นใหม่ๆนะที่อยากจะทำงานเรื่องนี้ผลักดันอ้าวอย่างนี้คุณผู้ชมคุณที่เหนื่อยไม่ได้เราต้องสู้กันต่อฮะเราต้องมีความหวังนะฮะมันต้องมีความหวังคุณผู้ชมครับแต่ก่อนที่ผมจะไปพูดอีกประเด็นหนึ่งก็คือท่านวันมูฮัมหมัดนอมัทธากรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคประชาชาตินะครับอภิปรายนะฮะเสนอให้ยุบกอรมนครับนี่ฮะบอกว่ากอรมนมีไว้ทำไมคุณผู้ชมมันทำงานซ้ำซ้อนเดี๋ยวผมจะมาเล่านะฮะว่าท่านวันนอเนี่ยท่านพูดว่าอย่างไรและนายกรัฐมนตรีตอบอย่างไรในประเด็นนี้คุณผู้ชมครับแต่ขออนุญาตฮะขอมอบเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาที่มี3สูตรนะฮะที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับให้กับแขกรับเชิญของเราทั้ง2ท่านนะครับนี่นะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสซูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่ครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณครับไมบาซินครับต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองนะครับจากอ้วยอันโอสถนะครับมอบให้ท่านละ1 แพ็คแต่ผมขออนุญาตครับแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงครับขอบคุณมากๆครับจากอ้วยอันโอสถนะครับต่อกันที่น้ำปลาแท้ตราทิพรสนะครับน้ำปลาที่ทุกบ้านทุกร้านต้องมีนะครับกลิ่นหอมและรสชาติกลมกล่อมครับจะเหยาะจิ้มหรือปรุงรสแกงผัดทอดนะครับได้หลากหลายเมนูเข้าถึงรสชาติอาหารไทยที่คุ้นเคยด้วยกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกนะครับน้ำปลาแท้ตราทิพรสหาซื้อได้ง่ายครับตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำร้านสะดวกซื้อและร้านค้าทั่วไปนอกจากนี้ยังสามารถสั่งซื้อช่องทางออนไลน์ได้นะครับที่ Shopee Lazada Tops ออนไลน์และ Macro Pro มีจำหน่ายทั้งแบบขวดเดียวแบบแพ็คและยกลังนะครับแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสครับขอบคุณมากๆนะครับทิพรสที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับต่อกันที่การเลือกอาหารแมวครับคุณผู้ชมใครที่เป็นทาสแมวต้องฟังทางนี้เลยนะครับการเลือกอาหารแมวสักมื้อไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับวันนี้ขอแนะนำอาหารแมวเหมียวเหมียวอาหารแมวเหมียวเหมียวนะครับอีก1ตัวช่วยสำหรับคนรักแมวครับเหมียวเหมียวอร่อยมีประโยชน์นะครับสารอาหารครบถ้วนและสมดุลนะครับถูกใจเหมียวให้ทุกมื้อของน้องแมวเป็นมื้อแห่งความสุขที่คุณมั่นใจได้นะครับหาซื้อได้ที่ร้านเพชช็อปและห้างสรรพสินค้าทั่วไปนี่คืออาหารแมวเหมียวเหมียวครับขอบคุณมากๆเลยนะครับเหมียวเหมียวนี่ฮะคุณผู้ชมครับต่อกันที่แอปซิโรโนนะครับคุณผู้ชมเพราะห้องน้ำที่ดีครับคุณผู้ชมครับนี่ห้องน้ำที่ดีสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีครับแอปซิโรโนนะครับผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารนะครับและทุกครัวเรือนมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีทแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมครับสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดและกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำนะครับด้วยแอป Zerano หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.com ร้าน Thai Detergent Shop นะครับใน thailandpostmart.com ขอบคุณมากครับนี่คือแอป Zerano ครับมอบให้ท่านละ2
ผ่นนะครับขอบคุณมากครับให้ห้องน้ำของท่านสะอาดนะครับ ต่อกันที่นวัตกรรมใหม่ครับนี่คือ BrainTech Tri Screen นะครับคุณผู้ชมครับเป็นจอเสริมสุดล้ำนะฮะที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อแสนง่ายครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีน้ำหนักเบาด้วยครับพกพาสะดวกอันนี้รับประกันเลยเพราะมันเบาจริงๆนะฮะกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อให้ใส่โค้ดด้วยนะครับโค้ดนั้นก็คือ Let's Play AI รับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับนี่คือ BrainTech Tri Screen นะครับคุณผู้ชมครับนี่4หน้าจอเลยนะฮะคือจริงๆเนี่ยมัน3หน้าจอตรงนี้ใช่ไหมนี่3หน้าจอ1 2 3 4เนี่ยพรีเซนต์เวลาเล่นเกมอะไรแชทเนี่ยได้เลยนะฮะส่วนหน้าจอที่4ก็คือจอคอมของเราเองเสียบสาย USB Type C ใช้งานได้ทันทีฮะสุดๆฮะนี่โอ้โหทีมมาของผมถ่ายภาพมาใหม่สวยงามฮะ BrainTech Tri Screen นะครับขอบคุณมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละอีกหนึ่งประเด็นสั้นๆก่อนที่เราจะลาจากคุณผู้ชมยังสามารถที่จะคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามาหลากหลายเหมือนกันนะเยอะแยะถล่มทลายเลยนะเหมือนคอร์รัปชันนี่เป็นอะไร คอร์รัปชันนี่คือ คนรับไม่ได้ มันรับไม่ได้อยู่แล้วฮะโดยเฉพาะถ้าเราไปเจอกับสถานการณ์เราเองเราจะรู้เลยนะฮะทุกคนเคยเจอมาผมเชื่อถ้าเป็นคนไทยเจออยู่แล้วนะครับอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับในการประชุมกรรมาธิการงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2570 นะฮะเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับท่านวันมูฮัมหมัด มอมัตทากรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคประชาชาตินะครับอภิปรายเสนอให้ยุบกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือว่ากอรมนให้ยุบทิ้งเลยนะครับโดยท่านบรรณบอกว่าเป็นหน่วยงานที่มีภารกิจที่ซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นแทบทั้งหมดและตั้งแต่รัฐประหารปี 2549 มีงบที่ไปหน่วยงานนี้ประมาณหลายพันล้านบาทนะฮะเอาฟังเสียงกันหน่อยครับอีกหน่วยงานหนึ่งกรมนเนี่ยความจริงผมก็ไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่เพราะผมเห็นภารกิจของกรมนมันซ้ำซ้อนกับหน่วยงานอื่นทั้งนั้นเลยนะอย่างที่ท่านวิระได้พูดถึงเรื่องหน่วยงานเมื่อสักครู่ว่าคนจะยุบได้แล้วคือหนึ่งคนก็ซ้ำซ้อนท่านไปเอาของหน่วยงานอื่นเข้ามาใช้นะครับแล้วก็เบิกวิเลี้ยงเพิ่มเติมนะฮะทำงานภารกิจเนี่ยซ้ำซ้อนกับสภาความมั่นคงสำนักงานตำรวจแห่งชาติผมว่าซ้ำซ้อนเกือบทั้งหมดผมไม่แน่ใจว่าเหตุผลที่มีกรมนขึ้นมาเนี่ยเพราะอะไรใช้ก็ประมาณไปหลายพันล้านหรือเป็นหมื่นล้านหลายปีที่ผ่านมามีความคุ้มค่ากับหน่วยงานนี้หรือไม่เท่าที่ผมติดตามดูนะครับว่าเดิมภารกิจกรมนเนี่ยไม่มีอะไรครับแต่พอปฏิวัติในปี 2519 นะครับสมัยพลเอกสุทธิที่ปฏิวัติแล้วก็มีรัฐบาลของ รัฐบาลต่อมาในสมัยนั้นก็ไปตั้งสร้างภารกิจกรมนตั้งว่ามันเยอะแยะเลยครับผมจึงเห็นด้วยกับท่านวิระว่าหน่วยงานที่ซ้ำซ้อนแบบนี้คืนงบประมาณให้หน่วยงานที่เขาทำอยู่แล้วทำให้ดีขึ้นคืนคนของหน่วยงานต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะฝ่ายปกครองทหารเรือทหารอะไรเนี่ยนะที่อยู่ในภาคใต้คืนให้หน่วยงานเดิมเขาทำจะได้ไม่ต้องซับซ้อนนะครับเพราะภารกิจที่เด่นๆนะของกรมนผมยังไม่เห็นอะไรเด่นเลยถ้าจะพูดถึงเด่นนะไม่ก็เด่นอยู่อย่างเดียวนะครับ2-3 เดือนที่แล้วคือยิงสสภารกิจยิงสสมันเป็นหน้าที่ของกรมนหรือเปล่าผมก็ยังไม่ทราบครับจะปฏิเสธบอกว่าไม่ใช่ท่านวิจารณ์แรงนะฮะภารกิจเด่นของกรมนคือไปยิงสสมันก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่นานมานี้นะครับคุณผู้ชมครับสสทางภาคใต้คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าสสในพื้นที่ต่างหวาดกลัวหน่วยงานนี้นะฮะมากกว่ารู้สึกมั่นคงครับพอนักข่าวไปเจอท่านนายกก็เลยถามถึงประเด็นนี้ท่านนายกว่ายังไงอ่ะฟังกันหน่อยฮะสั้นๆครับได้มีการพูดคุยเบื้องต้นกันบ้างไหมครับประเด็นดังกล่าวนี้ค่ะเรื่องที่ว่าจะขอยุบกอรมนค่ะมันจะไปยุบได้ไงกอรมนอยู่คู่ชาติไทยมาตั้งกี่ปีแล้วใช่ไหมก็เมื่อวานบอกแล้วไงไม่ยุบก็ไม่ต้องกังวลนะครับมันไม่มีทางยุบหรอกครับกอรมนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเป็นกลไกอีกกลไกหนึ่งที่ทำให้รัฐบาลนะครับสามารถขับเคลื่อนในการดำเนินนโยบายความมั่นคงได้คล่องตัวนะครับ
ในขณะที่กองทัพก็จะได้ไปเน้นในเรื่องของการดูแลป้องกันประเทศป้องกันอธิปไตยกรมนเราดูแลทั้งประชาชนดูแลถึงเรื่องสาธารณูปโภคอะไรทุกอย่างต่างๆ ท่านชัดเจนท่านไม่ยุบนะฮะคุณผู้ชมครับกอรมนนะฮะคือหน่วยงานรัฐในสังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีที่ทำงานโดยมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้อำนวยการสูงสุดคุณผู้ชมครับนักวิชาการมองว่าการออกมาซัดแรงๆของท่านวันนอในครั้งนี้เนี่ยเป็นการส่งสัญญาณทางการเมืองที่ชัดเจนที่สุดณตอนนี้นะฮะในฐานะตัวแทนคน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะงบประมาณของกอรมนที่ใช้แก้ไขปัญหาความไม่สงบตั้งแต่ปี 2551 นะจนถึงปัจจุบันนะครับฟังนะคุณผู้ชมตั้งแต่ปี 51 จนถึงตอนนี้นะสูงถึง 123,000 ล้านบาทแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถสร้างความสงบสุขได้จริงใช่หรือไม่นักวิชาการเลยมองไงว่าท่านวันนอออกมาซัดเนี่ยเฮ้ยงบประมาณ100,000 กว่าล้านบาทตั้งแต่ปี 51 ถึงตอนนี้เอาอย่างนี้ทั้งสองท่านมองประเด็นนี้ไงอาจารย์แม่ก่อนนะคือผมเข้าใจว่ากรณีนี้มันพูดต่อเนื่องมาจากอาจารย์ธีระวีรพัฒน์เนาะว่ามันมีหน่วยงานที่ทางความมั่นคงเนี่ยเยอะคือหนึ่งในนั้นก็คืออะไรคณะกรรมการเสริมสร้างความสันติสุขอะไรเนี่ยมันก็มียุบยิบย่อยๆที่มาจากคณะของรัฐประหารต่างๆนี้กรมนเนี่ยเป็นองค์กรที่น่าจะเก่าแก่ที่สุดละตั้งแต่เขาเรียกนะยุคสงครามเย็นพูดง่ายทีนี้ไอ้บนภารกิจของกรมนเนี่ยคือก็พูดง่ายส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการปฏิบัติการในทางลับซะส่วนใหญ่ในเรื่องของความมั่นคงทีนี้งบประมาณในแต่ละปีเนี่ยผมคิดว่าท่านบรรณอก็พูดตั้งแต่เกิดเหตุการณ์กรณีไฟใต้เนาะคือตั้งแต่กรือเซะอะไรตั้งแต่ไฟใต้มาเนี่ยคือใช้งบประมาณไป100,000 กว่าล้านทีนี้คือคำถามคือว่าหน่วยงานกรมนเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยมันยังเหมาะสมกับสถานการณ์อยู่หรือไม่คือผมคิดว่าประเด็นนี้มันต้องมานั่งถกแต่ปลายท้ายที่ท่านพูดถึงไอ้ภารกิจไปยิงสสอะไรนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ว่าผมคิดว่าบนเมื่อวานที่คุยกันเนี่ยบนภารกิจอย่างเนี้ยมันควรกลับคืนไปให้กับหน่วยการต้นสังกัดไหมอย่างเช่นกรมนถ้าคุณจะทำเรื่องเช่นเรื่องการรักษาความมั่นคงกองทัพบกคุณจะต้องมีบทบาทยังไงไม่ใช่มารวมเขาเรียกมารวมคือตอนนี้กรมนเนี่ยคือเป็นครอบคลุมหน่วยงานราชการหลายหน่วยงานนะทั้งกองทัพบกกองทัพเรือรวมถึงข้าราชการที่เกี่ยวกับกระทรวงที่เกี่ยวกับความมั่นคงอย่างเช่นมหาดไทยไอ้สิ่งเหล่านี้มันมีความซ้ำซ้อนอยู่ซึ่งผมคิดว่านักวิชาการเองเนี่ยที่ให้ยุบเนี่ยก็คือผลสุดท้ายแล้วไอ้หน่วยงานที่มีความรับผิดชอบโดยตรงกองทัพเรือว่าไงกองทัพบกว่าไงมหาดไทยว่าไงเขากลับคืนไม่ต้องมานั่งจัดองค์กรอย่างนี้ใหม่เพราะในอดีตนะหน่วยงานนี้กอรมนถูกตั้งขึ้นโดยภารกิจคืออะไรครับปราบปรามคอมมิวนิสต์โดยเฉพาะแต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปกอรมนก็ขยายบทบาทนะครับมันไปครอบคลุมปัญหาความมั่นคงทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยาเสพติดปัญหาชายแดนภาคใต้อาชญากรรมไซเบอร์จัดการกับผู้มีอิทธิพลลักลอบทำลายป่าตัดไม้ทำลายป่าภัยธรรมชาติจนไปถึงภารกิจด้านการพัฒนาประเทศคือไปครอบคลุมทั้งหมดซึ่งอย่างที่ผมบอกครับคือว่าอย่างเช่นสมมุติคุณจะทำเรื่องยาเสพติดตำรวจทำอะไรล่ะถูกไหมฮะคือหรืออย่างเรื่องของการที่คุณจะรักษาสิ่งแวดล้อมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆผมคิดว่ามันมีหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบโดยตรงอยู่แล้ว หรืออย่างเรื่องความมั่นคงผมคิดว่าจะทำทั้งในทางตรงทางลับอย่างกองทัพบกผมคิดว่าเขาก็มีศักยภาพมีอยู่แล้วกองทัพเรือถูกไหมฮะจะเรื่องในด้านน้ำเรื่องการค้าขายของเถื่อนอะไรก็แล้วแต่นี่ผมคิดว่าก็ไม่ต้องผมคิดว่าหน่วยงานเนี้ยคือไม่อยากเรียกว่ามันเป็นหน่วยงานตกค้างตกยุคมาคือโอเคเพราะฉะนั้นก็คืออย่างที่ผมบอกว่าคือผมไม่ได้มองแค่ว่ากรมนอย่างเดียวด้วยนะถ้าเราพูดย้อนกลับไปเมื่อกี้ว่าถ้าเราอยากจะปฏิรูประบบราชการทั้งหมดมันต้องลดหน่วยงานที่ซ้ำซ้อนและนี่ก็เป็นหนึ่งในซ้ำซ้อนอาจารย์ก็มีความคิดเห็นยังไงไหมฮะสุดท้ายเลยครับคุณทินวางโฟล์รายการได้ดีมากเราด่าเรื่องโครงสร้างราชการมาตลอดแล้วก็มาจบด้วยตัวอย่างของโครงสร้างราชการอย่างที่ว่านะครับก็คือกรมนเนี่ยภารกิจก็คือว่ากำจัดภัยคอมมิวนิสต์มีมาตั้งแต่ปี 2508 แล้วตั้งแต่ก่อนเราเกิดโดยซ้ำไปทีนี้สงครามเย็นจบไปแล้วคอมมิวนิสต์หายไปหมดแล้วทุกวันนี้คอมมิวนิสต์เก่าก็มานั่งเป็นรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นมันหมดไปแล้วเพราะฉะนั้นกรมนนั้นหมดภารกิจ
แต่หมดภารกิจไปแล้วมีความต้องการที่อยากจะใช้งบประมาณต่อ เพราะฉะนั้นทำยังไงก็สร้างจ็อบขึ้นมา create job ขึ้นมา จะได้มีหน่วยงานนี้ต่อจะได้ผ่านงบประมาณต่อ และก็โดยเฉพาะพอมีภัยภาคใต้ขึ้นมา3จังหวัดภาคใต้ ก็มีเหตุผลมีข้ออ้างแล้วนี่ไง เราจะต้องมีกรมน.ผ่านเงินไปแสนล้านแล้ว แต่พูดอย่างแฟร์พูดอย่างเป็นธรรมนะครับ ผลงานประสิทธิภาพเราวัดด้วย KPI ถ้าเอา KPI ไปวัด 20 กว่าปีแล้วไฟลุก3จังหวัดภาคใต้ และยังเป็นอย่างทุกวันนี้แฟร์ยุบเถอะครับ ไม่มีประโยชน์ล้มเหลวล้มเหลวถ้าเอา KPI มาวัดนะ KPI วัดล้มเหลวครับยุบสิยุบเถอะ คือผมคิดว่ามันมีหน่วยงานที่ทำคล้ายๆกับอย่างเช่นกรมน.อย่างเช่น สมมุติสภาความมั่นคง อย่างเงี้ยผมคิดว่ามันก็บางทีบางเรื่องมันก็ถ้าบนภารกิจนะนอกเหนือจากที่ท่านพันนอบอกไปยิงยังอะไรเนี่ยคือผมคิดว่าเรื่องภารกิจหลักๆ อย่างเงี้ยสภาความมั่นคงต้องลงมาดูไหมต้องมาทำก็บอกว่ามันก็มีความก็เลยมีความทับซ้อนมีความคนดูช่องนี้เขาเก่งมากเลย ผมใบ้ว่ามีคอมมิวนิสต์มาเป็นรัฐมนตรีเขาตอบถูกหมดเลยเขาเดาถูกหมดเขาดูช่องนี้เก่งเอาเป็นว่านี่คือถกไม่เถียงวันนี้นะฮะก็ดุเดือดนะฮะตั้งแต่นาทีแรกจนถึงนาทีนี้แล้วคุณผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับเอาเป็นว่าสิ่งที่เราพูดอยู่เราก็พยายามฉายภาพไม่เห็นนะฮะว่าสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เป็นอย่างไรและแน่นอน เราก็ยังก็ต้องส่งกำลังใจไปให้กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำให้ประเทศชาติมันเดินหน้าได้อย่างสง่างามนะครับก็จะเป็นใครก็แล้วแต่ก็ส่งกำลังใจไปให้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับเราทำหน้าที่สื่อนะตอนนี้นักวิชาการนักวิเคราะห์ก็มาในรายการมาวิเคราะห์สถานการณ์ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันฮะขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับอาจารย์โก้ครับสวัสดีครับขอบคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือถกเถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับ